ต้องบินขึ้นไปบนฟ้าต่อให้เธอพลิกแผ่นดินไปหาไม่เจอหรอกนะถ้าแข่งกันเรื่องความรักฉันคงจะเก่งไม่แพ้ใครไม่ต้องไปมองที่ไหนเธอนั้นมองมาที่นี่เขาอาจจะดูดีก็ดีได้ขนาดแต่ถ้าเธอมีฉันจะได้ทุกอย่างที่ฝันเพราะฉันจะดีไม่ห่างหาย I know you want me to I know you want it baby know you want it baby know you want it baby yeah yeah I know you want it baby know you want it baby know you want it babyถ้าแข่งกันเรื่องความรักฉันคงจะเก่งไม่แพ้ใครไม่ต้องไปมองที่ไหนเธอนั้นมองมาที่นี่เขาอาจจะดีก็ดีได้ขนาดแต่ถ้าเธอมีฉันจะได้ทุกอย่างที่ฝันเพราะฉันจะดีไม่ห่างหาย I know you want me toนี่คือไม่แพ้ใครจาก Process นะคะแล้วก็มีจับเธอสองมือจากอาราล่า featuring กันกับจัสมินิก้านั่นเองนะคะเอาล่ะคุณผู้ฟังเดี๋ยวอีกแป๊บหนึ่งเราจะมาเจอกันกับ EFM Fandom Live นะคะแล้วก็วันนี้เราจะได้เจอกันกับน้องๆจากซีรีส์ Jail Boys 2 ตกอยู่ในสถานะติ่งแฟนทั้งนิวไป PJ เลออนพีมแล้วก็ไมล์นั่นเองนะคะเดี๋ยวเบรกกันแป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวกลับมาเจอกันค่ะ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวก่อนแท้ก็เธอละเริ่มเกมสักหน่อยกันจนเซ็งแกล้งมาอ้อยคอยบันหัวด้วยใจเล่นแง่ใช่ไหมกับแม่ต้องกักกลับเนี่ยไม่ได้งอก็รอไปงานเองที่คอยแชร์เพลงแบ่งเพลย์ลิสต์ไม่ได้คิดอะไรแท็กชื่อไปในทุกสตอรี่แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันได้แฮปปี้อยากจะฆ่ามุยฉันได้เลยก็เอาเด็ถ้าฉันฆ่ามุยกับยังมา crazy เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต็งแต่ตัวกันได้พูดมาดีว่าเรามันเข้ากันมากเนี่ยไม่ได้งอก็รอไปงานเองที่คอยแชร์เพลงแบ่งเพลย์ลิสต์ไม่ได้คิดอะไรชื่อไปในทุกสตอรี่แค่อยากให้เธอรู้ว่าฉันได้แฮปปี้อยากจะฆ่ามุยฉันได้เลยก็เอาเด็ถ้าฉันฆ่ามุยกับยังมา crazy เลิกกักแล้วรักก่อนนะเต็งเปิดตัวกันได้ดูเลยไหมแต่เธอต้องยอมรับว่าเธอชอบฉันเลิกกักแล้วรักก่อนรักฉันเปิดใจยังทันมาลองไหมแค่เธอพูดว่ารักคำเดียวก็เข้าใจก็แค่เธอพูดว่ารักก็เกมโอเวอร์ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ท สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ EFM Fandom Live กลับมาแล้วนะคะวันนี้อยู่กับดาวแล้วก็แนนนะคะกันแบบครบทีมแล้วก็เดี๋ยวอีกแป๊บนึงจะเจอกับน้องๆ Jail Boy 2นะจ๊ะแต่ว่าพอเป็น Jail Boy เนี่ยเราจะมาชื่อดาวชื่อแนนมันจะได้เหรอเราต้องชื่ออะไรมันต้องชื่อให้มันแหวกหน่อยไหมต้องชื่ออะไรดีของฉันเนี่ยคือเจลแนนนี่คือแหวกเลย นี่คือความคิดสร้างสรรค์ที่นั่งคิดอยู่นานมากคือเจลแนนนั่นฉันชื่อดาวบอยไม่ได้ พอๆกันกับระดับเจลแนนน่ะนึกออกปะ
แต่วันนี้นะคะเราต้อนรับ6คนเลยเนาะ นิวไปพีเจเลออนพิมแล้วก็มายนั่นเองซึ่งน้องๆมาถึงแล้วด้วยนะคะ แต่ว่ายังไม่ให้เจอหรอก เพราะว่าเราเป็นรายการที่เม็ดเยอะนะคะ เดี๋ยวเราจะมาอ่านแฟนดอมแฟนฟิกกันก่อน ใช่แล้วก็วันนี้นะคะเราเลือกมาแล้ว5เรื่องนะคะที่แฟนๆเขียนแฟนฟิกมาหาเรานะคะส่วนวันนี้แฮชแท็กของเราจะเป็นแฮชแท็ก jailboysxfandom_fanfic นะจ๊ะ ค่ะ โอเคเราจะมาเริ่มต้นกันกับเรื่องแรกก่อนเลยนะคะเรื่องนี้เนี่ยจะเป็นเรื่องที่มีชื่อว่า close friends ค่ะนามปากกาคือ booming ตูนถ้าเหลือเวลาอีก24ชั่วโมงก่อนเรียนจบพวกมึงจะทำอะไรกันคำถามนั้นทำให้วงสนทนาเงียบไปชั่วครู่ก่อนความคิดมากมายจะค่อยๆก่อตัวขึ้นคงขับรถไปทะเลตอนดึกๆเปิดเพลงดังจนคนข้างๆต้องตะโกนด่าแวะร้านสะดวกซื้อตอนตี 2ซื้อของกินเต็มมือแล้วกลับมานั่งทะเลาะกันเรื่องเดิมๆคงมีช่วงหนึ่งที่เสียงหัวเราะค่อยๆเบาลงเหลือเพียงความเงียบและสายตาของทั้ง6ที่มองหน้ากันเรากับอยากจดจำคืนนี้เอาไว้ให้นานที่สุดบางทีไปอาจจะสารภาพอะไรบางอย่างกับนิวบางทีพีเจอาจจะถามเลออนถึงความรู้สึกที่ค้างคามานานบางทีพีมอาจจะยื่นของที่ไม้อยากได้ให้พร้อมบอกว่าเขายังจำมันได้เสมอและบางทีคำว่าเพื่อนอาจไม่ใช่คำเดียวที่พวกเขาอยากเรียกกันอีกต่อไปฟังดูเป็นคืนสุดท้ายที่ดีเกินกว่าจะลืมน่าเสียดายที่มันไม่เคยเกิดขึ้นไม่มีใครทำอะไรไม่มีใครกล้าพูดอะไรของที่อยากให้ยังคงอยู่ในลิ้นชักและคำสารภาพยังคงอยู่ในใจสุดท้าย24ชั่วโมงก่อนเรียนจบก็เป็นเพียงอีก1วันที่ผ่านไปเพราะบางความรู้สึกต่อให้คนที่อยากให้เห็นที่สุดอยู่ใน close friend ก็ไม่ได้แปลว่าเราจะกล้าพูดมันออกไปตรงๆเฮ้ย แก มีความแบบ มันเศร้านะความดีของเจนซีอยู่นะจริงมีโค้ดเฟนนะแกมีโค้ดเฟนปะคือเซตไว้แต่คือโพสปกติตลอดไม่ได้โพสใช่ปะนึกออกตอนแรกๆก็เซตไว้แล้วก็โพสบ่อยมากเลยฉันอะหลังๆมาฉันก็ลืมไปแล้วรู้สึกเหมือนกันปะละอุ๊ยอ้าวไม่หลุดไม่คุณแนนหลุดนะคะอย่ามาถามหาความช่วยเหลือจากฉันนะจ๊ะฉันไม่สามารถทำได้นะคะเชิญพี่อ้านเลยนะคะได้แล้วจ้ะโอเคได้แล้วโอเคเฮ้ยฉันจัดรายการมาเป็น10 ปีฉันไม่เคยทำมันหลุดเลยเฮ้ยมันเป็นสัญญาณอะไรหรือเปล่าอ่ะอุ๊ยแกปลายปีแล้วด้วยไปกันต่อเจลแนนเรื่องที่2นะคะดูเหมือนว่าจะมีความลึกลับซับซ้อนอยู่ทีเดียวเชียวละนะคะเพราะว่าชื่อเรื่องเด็กไม่มีชื่อจากนามปากกาฟังใจนั่นเองทารินหรือว่าไปนาทีหรือว่านิวพีรัตหรือว่าพีเจภูเขาเลออนนะคะเขตหรือว่าพีมแล้วก็ไม้เอกหรือว่าไม้เนี่ยทั้ง6คนนี้รอซาวจากดาวอยู่นะคะดาวก็รอซาวจากเบิร์ดอยู่ค่ะบังเอิญได้ยินเรื่องประหลาดของโรงเรียนว่าเมื่อ15ปีก่อนเคยมีนักเรียนคนหนึ่งหายตัวไปอย่างไร้ร่องรอยเลยแต่กลับไม่มีชื่อของเด็กคนนั้นอยู่ในทะเบียนไม่มีรูปถ่ายแล้วก็ไม่มีหลักฐานใดหลงเหลือเลยว่าเขาเคยมีตัวตนระหว่างที่ทั้ง6ตามหาความจริงพวกเขากลับหลุดเข้าไปในอดีตช่วงไม่กี่วันก่อนที่เด็กคนนั้นจะเสียชีวิตทำให้พวกเขาก็ต้องเผชิญหน้ากับเหตุการณ์ในคืนนั้นด้วยตัวเองทั้ง6พยายามช่วยเด็กแล้วก็ค้นหาความจริงว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ยิ่งเข้าใกล้คำตอบความทรงจำของผู้คนเกี่ยวกับเด็กคนนั้นกลับยิ่งถูกบิดเบือนสิ่งเดียวที่สามารถยืนยันการมีอยู่ของเด็กคนนั้นได้คือชื่อจริงทั้ง6จึงต้องตามหาเบาะแสที่ถูกซ่อนอยู่ในโรงเรียนเพื่อค้นหาว่าเขาเป็นใครและหาทางกลับมายังเวลาของตัวเองทว่าในระหว่างนั้นพวกเขากลับพบว่าความลับของเด็กคนนั้นเชื่อมโยงกับหนึ่งในพวกเขาเองและหากไม่สามารถเรียกชื่อที่แท้จริงของเด็กคนนั้นได้ก่อนคืนที่เขาเสียชีวิต1 ใน 6จะถูกแทนที่และกลายเป็นเด็กที่ไม่มีชื่อคนต่อไปเฮ้ยเรื่องนี้ดีอ่ะเรื่องนี้สนุกอ่ะเรื่องนี้ดีมันดูภาคต่อเลยอ่ะลึกลับสมชื่อซาวมากแล้วก็มีความแอบน่ากลัวนิดนึงนะว่าใครใน6คนนี้ถ้าทำภารกิจไม่สำเร็จก็จะถูกเป็นเด็กที่ไม่มีชื่อคนต่อไปโอเคแต่ว่าเดี๋ยวตอนนี้เราขอเบรกก่อนนะคะ EFM Fandom Live ยังกลับมาต่ออีก3เรื่องแล้วก็ทักทายทางวิทยุด้วยเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวกลับมาค่ะ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ท
EFM 94 Talk อารมณ์ดี เพลงดีทุกแนว EFM News สนับสนุนโดย ขนมแมวเลียกินโนสปูนป้อนง่ายไม่เลอะมือ อร่อยอูมามิ แมวฟิน กินง่ายต้องกินโนสปูน จงใช้อดีตให้เป็นแรงผลักดัน ไม่ใช่แรงบั่นทอน 10 20 30 40อันนั้น30อันนี้40อันนั้น30อันนี้40อะไร30อะไร40อ่ะก็น้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งพันท้ายอ่ะสิสูตรลดน้ำตาล 40% ลดเกลือโซเดียม 30% อร่อยเด็ดเหมือนเดิมเพิ่มเติมคือความใส่ใจไม่ว่าจะทานกับเมนูไหนก็อร่อยครบจบในขวดเดียวน้ำจิ้มสุกี้กวางตุ้งพันท้ายลดน้ำตาล 40% ลดเกลือโซเดียม 30% อร่อยถูกใจใครๆก็ชอบพันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้นอยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆ ผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอ ประกันที่ไว้ใจได้ราคาที่ต้อง Hey Goody.com ลูกเงินติดล้อขับรถแบบไหนเดินทางที่ใดให้นึกถึง Hey Goody.com Hey Goody Hey Goody better every day Good deals great price drive your way ราคาดีโปรดีทุกวัน Hey Goody.com ลูกเงินติดล้ออยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆ ผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอ City still so get low. Alright, okay. To the city queen, yeah. Alright, okay. Honda City ใหม่ นี่แหละ City Car ของเรา จะไลฟ์สไตล์ไหนก็พร้อมออกไปเช็ค this town สายสปอร์ตร้าวใจ จัดไป Honda City ซีดานดีไซน์โฉบเฉี่ยว ใครเห็นต้องมีสะดุด สายแบก สายขนต้อง Honda City Hatchback จัดเต็ม full function love เลยล่ะ New Honda City Quake 'em up Suntuk Street Alright, okay. นัดเลยชีวิตมีไว้มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดนัดเลยโตแก่มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์ ผิวใสด้วยเดลีฟที่โฟเมแอคทีฟสบู่เดลีฟธนาคาร ใหม่สบู่เดลิฟธนาคารผิวดูไบรท์กระจ่างใสด้วยธนาคารส้มและในอะซินามายหาซื้อได้แล้วที่7-11นัดเลยชีวิตมีไว้มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์มันทุกเม็ดนัดเลยโตแก่มันทุกเม็ดมันทุกโมเมนต์ ผิวใสด้วยเดลีฟที่โฟเมแอคทีฟสบู่เดลีฟธนาคาร ใหม่สบู่เดลิฟธนาคารผิวดูไบรท์กระจ่างใสด้วยธนาคารส้มและในอะซินามายหาซื้อได้แล้วที่7-11ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร ความสนุกของการเป็นเจ้าของร้านอาหารนะคะถ้ามีคนมารู้จักมุกก็จะแบบเฮ้ยมุกเม้งปูดองวันนั้นไปทานมาอร่อยมากเลยพอมันอร่อยเนี่ยแล้วก็สนุกแหละเมนูฮีโร่ของเราถ้าเกิดวันนึงแบบมันอาจจะขายได้ไม่ดีเท่าเดิมเรามีวิธีการยังไงเปลี่ยนไปเลยไหมหรือว่ามันควรจะต้องลองสู้กันดูก่อนหนูคิดว่าเราควรยึดความเป็นร้านเราที่มันเป็นเอกลักษณ์แล้วก็อาจจะเปลี่ยนการนำเสนอให้ปรับไปกับลูกค้าถ้าเราไม่ปรับเลยเนี่ยเราจะอยู่ยากแหละสนุกที่2ก็คือการอยู่เฉยๆแต่เงินเข้ากระเป๋าโอ้จริงเพราะมันอยู่ตัวแล้วเนาะใช่ค่ะใช่ค่ะใต้โต๊ะทำงานทุกคืนวันจันทร์ 2-4 ทุ่มที่นี่ EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว สนับสนุนโดย เจองานที่ใช่ตรงใจกว่าที่เคยที่ Jobs DB สวัสดีวันพฤหัสบดีใช้จ่ายยังมีสติจะได้ไม่ลำบากในวันข้างหน้าร่วมสร้างสรรค์วันดีๆโดยอาหารแมวมีโอดีไลท์อร่อยเนื้อแน่นชุ่มฉ่ำเต็มคำบิวกินเลือกเอาใจแมวด้วยอาหารแมวมีโอดีไลท์และธนาคารออมสินธนาคารเพื่อทุกชีวิต Smart Social Bank for All Lives EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ท
กลับมาอยู่ด้วยกันต่อกับ EFM Fandom Live นะคะแล้วก็แน่นอนเราจะมาอ่านแฟนฟิกจากแฟนๆของหนุ่มๆ Jail Boys กันนะคะแล้วก็เรื่องนี้จะเป็นเรื่องที่3และเรื่องนี้ชื่อว่า At 25 I Met You เขาบอกให้เลือกซาวน่ารักเดี๋ยวเราดูอีกทีเลยว่าน่ารักจริงไหมเหมือนจะโรแมนติกนามปากกาคือเมลูมินะคะในแต่ละวันคนเราต้องพึ่งอะไรในการใช้ชีวิตบ้างครอบครัวแฟนหรือศิลปินแต่ที่พูดมานั้นไม่ใช่นิวแม้แต่นิดเดียวเพราะเขาใช้ชีวิตโดยการพึ่งหมอดูนิวหรือแนนเนี่ยไม่ว่าจะดูดวงประจำวัน เสื้อสีมงคลไปทำงานหรือแม้แต่เรื่องความรักล้วนแล้วแต่อยู่ในแพลนของเขาหมดถึงชีวิตตอนนี้เขาจะดูราบรื่นแต่มันก็เหมือนจะเรียบไปหน่อยจนขาดสีสันที่รอคนมาเติมเต็มนิวถอนหายใจเมื่อเห็นตัวเองกำลังต่อแถวซื้อของไหว้สีชมพูที่ร้านสะดวกซื้อเพื่อขึ้นไปไหว้พระแม่ลักษมีรอบที่10ของปีตอนนี้เขาก็อายุครบ25เหมือนที่หมอดูเคยบอกไว้ว่าเขาจะเจอเนื้อคู่แต่ทำไมชีวิตเขาตอนนี้มันช่างโดดเดี่ยวต่อให้เขาต้องรับเคราะห์ก่อนเจอเนื้อคู่ตามคำทำนายตอนนี้เขาก็อยากจะรับเคราะห์นั้นให้ไวๆแหละปีนโอ๊ยไม่ทันได้ระวังนิวเผลอเหม่อลอยคิดอะไรเรื่อยเปื่อยตอนออกจากร้านสะดวกซื้อทำให้โดนรถมอเตอร์ไซค์เฉี่ยวเขาล้มลงที่พื้นพร้อมกับของที่กระจายคุณเป็นอะไรไหมอ่ะชายร่างสูงคิ้วเข้มรีบวิ่งเข้ามาช่วยนิวที่นั่งก้นจ้ำเบ้าอยู่ที่พื้นพร้อมกับหยิบผ้าเช็ดหน้ามาซับเลือดที่มือของเขาขอผมดูหน่อยนะครับผมชื่อไปเป็นหมอ ER โรงพยาบาลตรงนี้โอ้ยพาแม่ให้แล้วนี่ไงเธอเคยไปปะไม่เคยแล้วเธอเคยคิดจะไปขอบ้างไหมไม่เคยจริงเหรอดีก็ดีก็อยู่ได้ก็ดีแฮปปี้มีความสุขก็ไม่ได้อยู่ได้หรอกนะ อะไรวะ ลองดูแต่แบบว่าคือแบบว่าไปขอแล้วมันจะได้ยังไงอ่ะถึงเข้าใจปะไม่รู้เหมือนกันหมายถึงว่าหลักการมันคือยังไงวะไม่รู้เหมือนกันก็ให้ท่านรัดคิวมาให้หรอแบบอาจจะแบบไม่ต้องรอแล้วอะไรเดี๋ยวต้องลองปรึกษานิวดู เพราะว่าเนี่ยขอปุ๊บเจอปั๊บไปกันที่เรื่องต่อไปนะคะชื่อเรื่องว่าเจี๊ยบตัดยางเราทำไมชื่อเรื่องไม่ค่อยคุ้นเลยมั้งนี้เหมือนมาจากแฟนฉันเนาะหน้าปากกาวอเตอร์ลิลลี่นะคะพี่เจเนี่ยเป็นลูกชายไร่องุ่นชื่อดังวันหนึ่งแม่ให้พี่เจไปรับผู้ชายคนหนึ่งชื่อเลออนให้เข้ามาทำงานที่ไร่องุ่นของเขาไม่เข้าใจแม่เลยที่ให้เลออนมาอยู่ที่นี่แต่ว่าพอได้มาใช้ชีวิตด้วยกันจากที่พี่เจเนี่ยต่อต้านแล้วก็กลั่นแกล้งเลออนสารพัดก็กลับเผยยิ้มทุกครั้งเวลาเห็นเจ้าตัวเล็กที่อยู่ด้วยทุกวันทำอะไรที่เขาเอ็นดูแต่มารู้ตัวอีกทีก็สายเกินไปแล้วเมื่อน้องของพีเจที่ชื่อว่าพีมหนุ่มตีตัวสูงได้เสนอตัวเข้ามาเดินหน้าจีบเลออนและนี่คืออุปสรรคที่ใหญ่ที่สุดในชีวิตของพีเจที่เห็นตัวเองและน้องชายจีบคนเดียวกันเลออนเจ้าตัวเล็กอยากกลับบ้านทุกวันแต่พ่อแม่ก็สั่งให้อยู่ที่ไร่องุ่นไปก่อนเพราะที่บ้านมีปัญหาในช่วงค่ำคืนที่มืดแต่ยังมีแสงสว่างอยู่ตามต้นไม้พีเจเห็นเจ้าตัวเล็กนั่งร้องไห้เจ้าตัวรีบเดินเข้ามาหาและจ้องหน้าที่มีน้ำตาไหลเปื้อนเต็มไปหมดแล้วพีเจเองก็สวมกอดเลออนการที่เลออนคิดถึงบ้านอยู่และร้องไห้แต่ตอนนี้พีเจได้ทำให้เลออนกลับยิ้มขึ้นมาเพราะหลังจากที่เขาได้ปลอบเลออนเขาก็แกล้งเจ้าตัวเล็กต่อเพราะรู้ว่าเจ้าตัวจะทำให้น้องเปลี่ยนจากการร้องไห้กลับมายิ้มได้อีกครั้งเลออนใจเต้นและเริ่มรู้สึกดีที่ได้มีคนที่ชื่อพีเจอยู่ข้างกันก็เป็นฟีลหวานๆอุ่นๆไปน่ารักไปเหมาะกับสาวใช่ไปกันต่อที่เรื่องสุดท้ายนะคะชื่อเรื่องว่า Post It ค่ะนามปากกาชื่อว่ามะเขือเทศเสียงเกมดังลอดผ่านกำแพงมาตั้งแต่หัวค่ำไม้พยายามข่มตานอนจนเกือบตี 3แต่เสียงหัวเราะจากห้องข้างๆก็ยังไม่เบาลงสุดท้ายจึงเขียนโพสต์อิทแปะไว้หน้าห้องถ้าจะเล่นเกมถึงดึกรบกวนเบาเสียงลงหน่อยนะครับเช้าวันต่อมาพีมเห็นข้อความนั้นจึงซื้อขนมถุงหนึ่งแขวนไว้หน้าห้องข้างๆขอโทษสำหรับเมื่อคืนครับเย็นวันนั้นไม้กลับมาเห็นถุงขนมความหงุดหงิดหายไปแทบหมดก่อนเขียนโพสต์อิทตอบกลับ
รับคำขอโทษครับขนมอร่อยมากเช้าวันต่อมาขนมอีกถุงถูกแขวนกลับมาถ้าอร่อยงั้นถือว่าอันนี้เป็นค่าปรับครับจากนั้นขนม1ถุงก็แลกกับโพสต์อีก1แผ่นจนทั้งคู่เริ่มจำได้ว่าอีกคนชอบอะไรและเผลอรอข้อความจากคนที่ไม่เคยเห็นหน้าจนกระทั่งเช้าวันหนึ่งประตู2 บานเปิดออกพร้อมกันมือที่กำลังจะหยิบถุงขนมหยุดชะงักสายตาทั้งคู่สบตากันเป็นครั้งแรกไม่มีโพสต์อิทไม่มีถุงขนมและไม่มีคำพูดใดหลุดออกมามีเพียงหัวใจที่เต้นแรงขึ้นอย่างไม่รู้เหตุผลเพราะคนที่คุ้นเคยที่สุดตลอด1 สัปดาห์ที่ผ่านมากลับเป็นคนที่เพิ่งได้พบหน้ากันเป็นครั้งแรกและบางทีการตกหลุมรักใครสักคนอาจเริ่มต้นจากโพสต์อิทแผ่นหนึ่งก็ได้น่ารักมีโพสต์อิทเหลือไหมล่ะข้างล่าง37เบิร์ดจะไปแปะให้ใครโพสต์อิทมีแต่ผู้ชายมีหรือเปล่าแปะหน้าผากตัวเองนั่นแหละแปะว่ารับบริจาคจาก QR code อะไรอยู่เนี่ยพี่ดาวชวนคุยหน่อยดิชวนคุยว่าอะไรอ่ะคือชั่วโมงนี้นะทำไมอ่ะเขาบอกว่าเราจะมี1แคมเปญที่อยากจะเชิญชวนนะคะพ่อหมาแม่หมาทุกคนมาร่วมกันดูแลน้องหมาให้สุขภาพดีไปพร้อมๆกันแคมเปญอะไรไหนเล่าหน่อยสินี่ให้น้องถือเข้ามาให้ก่อนเลยนี่น้องพลอยนี่เลยค่ะเป็นแคมเปญอร่อยและดีแบบนี้ Proxy หัวใจ Smart Heart นะคะตอนนี้เนี่ยอาหารสุนัข Smart Heart ค่ะเขามาพร้อมกับ6หนุ่ม Proxy นอกจากจะเห็นหนุ่มๆแล้วดีต่อใจก็ดีต่อสุขภาพร่างกายของน้องหมากันด้วยค่ะจริงคือเห็น Proxy อยู่กับน้องหมาแล้วคือน่ารักมากคือหมาเด็กสุดๆเล่นกับใจมัมมี่มัมหมามากๆเลยและแน่นอนอร่อยและดีแบบนี้นะคะเพราะว่าอาหารสุนัข Smart Heart ค่ะเขาผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพมีสารอาหารจำเป็นแบบครบถ้วนเลยนะคะเขาตอบโจทย์น้องหมาในทุกช่วงวัยเลยก็จะช่วยให้น้องหมาเนี่ยสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงขนสวยเงางามและที่สำคัญขับถ่ายเป็นก้อนดูแลง่ายนะคะถูกใจทั้งพ่อหมาแม่หมาแล้วก็น้องหมาเลยและไม่ว่าจะเป็นน้องหมาวัยไหนนะคะ Smart Heart เขามีสูตรให้เลือกแบบครบเลยค่ะเพราะเรื่องกินของน้องหมาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart นะคะแล้วพูดมาขนาดนี้พูดมาเลยดีกว่ามันหาซื้อได้ที่ไหนบ้างง่ายมากทุกคนสามารถไปหาซื้ออาหารสุนัข Smart Heart ได้นะคะที่ช่องทางออนไลน์ห้างสรรพสินค้าหรือว่าเพจช็อปใกล้บ้านได้เลยนะคะแล้วก็ช่วงนี้ต้องขอบคุณด้วยนะคะกับอร่อยและดีแบบนี้ Proxy หัวใจ Smart Heart ค่ะค่ะแล้วก็ชั่วโมงนี้นะคะร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัข Smart Heart อาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart ค่ะแล้วก็แฟนๆค่ะตอนนี้สามารถโทรมาลงทะเบียนกันได้แล้วใครที่อยากคุยกับ Jail Boys นะคะ02-665-8373แล้วก็เดี๋ยวท้ายชั่วโมงหน้าหนุ่มเขาจะโทรกลับไปหานะจ๊ะค่ะเดี๋ยวเบรกตรงนี้กันแป๊บนึงนะคะชั่วโมงหน้าเจอกับ6หนุ่ม Jail Boys 2แน่นอน EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัข Smart Heart อาหารสุนัขที่ถูกใจต้อง Smart Heart EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวจะเช้าหรือค่ำไม่มีเหงาจัดเต็ม Variety Talk หลากหลายฟิลกับดีเจชื่อดังระดับประเทศแชร์ข่าวเช้าทันทุกกระแสแชร์ทุกข่าวใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปรรู้ลึกทุกอาชีพกับแขกรับเชิญมืออาชีพอังคารคุมโปง X ไอคอนแห่งความหลอนพุทธอล์กพุทโธคุยกันได้ทุกรุ่นคุยกันได้ทุกเรื่อง EFM Fandom Live Fan Fiction Imagine ฟินไปให้สุด Every Mood เพลงเพราะบาลานซ์ทุกเจนฟังได้ตลอดวัน Every Fun พื้นที่ของคนอารมณ์ดี Boost Energy ความบันเทิงทุกช่องทางที่ EFM Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว A-Time Enjoy with you on every channel เรื่องราวเป็นยังไงคะก็เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ลูกค้านำมาเล่าให้น้ำฟังนะคะเรื่องเกิดไปเมื่อ20 ปีที่แล้วประมาณ20 ปีที่แล้วชื่อของทุกคนเนี่ยน้ำขอสมมุติทั้งหมดเลยนะคะครับนุ่มกับแมนเนี่ยค่ะเขาเป็นแฟนกันแล้วเขาก็ได้ลงไปทำมาหากินที่ภาคใต้แล้วทีเนี้ยแมนเนี่ยเขาได้รับโอกาสทำงานโครงการใหญ่มีลูกน้องเนี่ยประมาณ 300-400 คนแล้วก็นุ่มเนี่ยเขาก็จะขายของให้ลูกน้องของแมนเนี่ยวันนึงเนี่ยโอ้โหจะมีเงินสดเนี่ยเยอะมากทิ้งไว้ในตะกร้าทิ้งไว้ไม่มีเวลาเก็บไม่มีเวลานับทั้งคู่แบบการงานเนี่ยไปแบบได้ดีมากจนมาวันนึงทุกอย่างมันเริ่มเปลี่ยนไปเพราะว่าแมนเนี่ยเริ่มไปมีคนอื่นนุ่มเขาบอกว่านอกกาย
ไม่เป็นไรแต่นอกใจเนี่ยยอมไม่ได้เลยนุ่มเขาก็เลยคุยกับแมนว่าให้แบบให้จบปัญหาพวกนี้แต่ว่าแมนน่ะเขาไม่ได้แบบจบปัญหานะคะแล้วทีเนี้ยผู้หญิงคนนั้นน่ะที่เข้ามาเนี่ยนางชื่อเฟียสนางก็พยายามแบบมีตัวตนนางก็โทรมาขอพูดคำหยาบมึงกูได้ไหมคะได้นิดหน่อยค่ะคุณน้ำค้างค่ะบอกเนี่ยผัวมืออยู่กับกูนะพยายามขิงส่งรูปมาให้นุ่มดูแต่นุ่มก็จะฟาดฟันไปทุกครั้งจะว่ากันด่ากันไฟแลบไปเลยคือต่างคนก็ต่างไม่ยอมอะค่ะแล้วทีนี้นุ่มอะพอนานมันเข้าปัญหามันก็เริ่มบานปลายนุ่มก็ให้แมนอะไปจบปัญหากับเฟียสเนี่ยคือให้จบไปไปเคลียร์หน่อยใช่ค่ะแต่แมนอะจากเคลียร์กลายเป็นว่าลงทุนธุรกิจให้ซื้อรถเคลียร์อีท่าไหนซื้อรถซื้อลาซื้ออะไรอย่างนี้ให้แล้วทีเนี้ยนุ่มก็บอกว่าถ้าแมนไม่ไปเคลียร์ปัญหาเดี๋ยวนุ่มจะเป็นคนจบปัญหานี้เองโดยที่คนที่เริ่มปัญหานี่คือแมนคือตัวปัญหานุ่มเขาก็เลยไปซื้อปืนมาในราคา 50,000 บาทเพื่อจะไปชัดดาวแมนเนี่ยเอาให้จบไปเลยแต่แม่ของนุ่มเนี่ยมารู้ก่อนแล้วก็บอกว่ามึงจะไปทำมันทำไมมึงทำมันไปมันตายมึงก็ติดคุกกูมีวิธีที่จะพามึงไปทำโดยที่มึงไม่ต้องติดคุกแม่ลูกเขาก็คุยกันเสร็จเขาก็เดินทางไปที่จังหวัดหนึ่งชายแดนกัมพูชาที่อยู่ติดกับชายแดนกัมพูชานะคะพอไปถึงที่ตรงนั้นนะคะนุ่มบอกว่ามันวังเวงมันน่ากลัวมากเลยมันจะมีบ้านไม้เก่าๆอยู่หลังนึงแล้วมันจะล้อมรอบด้วยต้นไผ่สูงนุ่มเดินเข้าไปในบ้านมันมีลมวุบเข้ามาเหมือนมีคนเดินผ่านสวนออกมาเนี่ยค่ะแต่ว่ารอบๆไม่มีลมเลยนะคะคือมันเย็นมันน่ากลัวมันเหมือนป่าช้าเลยเขาว่าอย่างนั้นพอเดินเข้าไปในบ้านกับแม่ก็มีตาแก่ๆกับยายแก่ๆ2 คนรออยู่แล้วเข้าไปถึงเขาก็คุยว่าต้องการแบบไหนต้องการจัดการแบบไหนพอคุยกันเสร็จตาเนี่ยก็พานุ่มเข้าไปทำพิธีโดยที่ให้นุ่มมาถอดเสื้อผ้าออกหมดแล้วเขียนยันแล้วใช้ปากกาแดงเขียนยันทั้งตัวพอเขียนยันทั้งตัวแต่เขาไม่ได้อยู่กันแค่2 คนนะคะมียายแล้วก็แม่ของนุ่มอยู่ด้วยเขาก็เขียนยันเสร็จเขาก็ให้กระดาษมา1 ห่อเล็กๆเปิดดูข้างในเป็นเหมือนแบบว่าเป็นเหมือนฝุ่นเหมือนขี้เถ้าเหมือนดินเหมือนกระดูกขี้เถ้าอะไรเงี้ยมันผสมกันอยู่ตาบอกว่าให้นุ่มเอาผงเนี่ยไปใส่อาหารให้แมนกินแล้วแมนก็จะตายโดยที่ไม่มีใครรู้ว่านุ่มมาทำอะไรนุ่มก็กลับมาที่บ้านก็มาทำอาหารแล้วก็ใส่ผงนั้นลงไปให้แมนกินแมนก็กินไปนะคะคำ2 คำแรกแมนก็อ้วกออกมาจนตัวเองได้เข้า ICU เข้าโรงพยาบาลนอนห้อง ICU พอไปอยู่ที่นอนห้อง ICU อยู่ในช่วงพักฟื้นเฟียสนางก็มาเฝ้าถึงโรงพยาบาลมาเกาะแขนเกาะขามาร้องห่มร้องไห้ว่าถ้าไม่มีพี่หนูจะอยู่ยังไงนุ่มเห็นอย่างเงี้ยนุ่มก็บอกกูรำคาญก็ออกมาจากที่โรงพยาบาลแต่ไม่ได้ออกมาอย่างเดียวนะคะนุ่มแอบไปที่คอนโดของเฟียสโดยนุ่มเนี่ยเคยปั๊มกุญแจของแมนเนี่ยไว้20-30 ดอกนี่คือปั๊มไว้ทุกดอกเลยแล้วก็เอากุญแจเนี่ยไปที่คอนโดของเฟียสไปไขดูจนไขได้ไขจนเปิดประตูเข้าไปได้พอเปิดประตูเข้าไปได้เนี่ยกลิ่นเหม็นมันปะทะหน้ามาแล้วก็แบบในห้องค่ะมันมีอาหารบูดที่แบบว่า 3-4 วันไม่ยอมเก็บไม่ยอมล้างเสื้อผ้ากางเกงในเศษฝุ่นเศษดินที่มันกองจนกับพื้นที่นอนก็มีแต่เศษทรายแล้วเข้าไปในห้องน้ำหนักสุดเลยคือมันมีผ้าอนามัยที่ใช้แล้วไม่ยอมทิ้งกองไว้บนอ่างล้างมือพอนุ่มเห็นอย่างนั้นนุ่มก็แบบเดินออกมาแต่ปกติแล้วแมนเขาจะเป็นคนสะอาดมากนะคะคือแค่เศษฝุ่นติดเท้านิดเดียวนี่คือเขาก็จะวากแล้วให้ทำความสะอาดให้อะไรเงี้ยแต่เนี่ยคือมันแปลกที่เขาสามารถอยู่แบบนี้ได้ตาเคยบอกไว้ว่าตาแก่นะคะที่เขาบอกไว้ว่านุ่มทำของใส่แมนให้ไปหาดูในห้องเนี่ย
มันแอบซ่อนของนี้ไว้ไม่ใช่ขอโทษ เฟียสหรือเปล่า เฟียสเนี่ยทำของใส่แมน ค่ะ ให้ไปหาดูนุ่มก็มาค้นหาดู ก็ไปเจอหุ่นที่มัดผูกติดกันไว้อะค่ะ หุ่นดินปั้นเนี่ยอยู่ใต้ชักโครกพอนุ่มเห็นแล้วนุ่มก็แบบออกมาจากห้องโดยที่ไม่ได้ทำอะไรกับหุ่นนั้นนะคะ ออกมาจากห้อง แล้วก็คุยกับตาก็เลยซื้อตั๋วเครื่องบินให้ตากับยายแล้วก็หลานสาวให้หลานสาวว่าพามาที่บ้านของนุ่มเนี่ยเพื่อมาจัดการแมนเป็นรอบที่2เพราะว่าแมนไม่ได้เสียชีวิตนะคะพอตากับยายมาที่บ้านแมนเนี่ยก็ออกจากโรงพยาบาลพอดีแมนก็เห็นคนแปลกหน้าอยู่ในบ้านว่าเขามาทำอะไรนุ่มก็บอกว่าเพื่อนพาตากับยายมาเที่ยวแต่แมนอะเอะใจแล้วก็สงสัยแมนก็เลยพูดมาว่ามึงอย่าบอกนะว่าพา2 คนนี้มาทำของใส่กูเขาพูดอย่างนี้แล้วนุ่มก็ไม่ได้ตอบคำถามนั้นนุ่มก็ปล่อยให้เวลาผ่านไปตาก็ยังทำผงนั้นนะคะให้นุ่มเหมือนเดิมแล้วให้นุ่มไปทำอาหารแล้วก็ใส่ผงให้แมนรอบที่2รอบนี้นุ่มทำเป็นมะระยัดไส้แล้วก็เทผงนั้นลงไปแล้วก็ทำให้แมนกินซึ่งปกติแมนเขาจะไม่ชอบกินอาหารนอกบ้านอยู่แล้วเขาจะไปที่ไหนเขาก็ต้องกลับมากินอาหารที่นุ่มทำรอบเนี้ยแมนก็กินแมนตักไปคำเดียวแมนก็เคลี้ยงช้อนทิ้งแล้วบอกนุ่มมึงมากินของมึงดูมึงมากินคือแบบโวยวายแล้วก็อ้วกอะค่ะนุ่มก็เลยบอกมึงเป็นอะไรของมึงเนี่ยเขาก็มาตักลองกินดูไอ้มะระยัดไส้นะคะเขาบอกว่ารสชาติที่กินลงไปคือมันเป็นเหมือนดินเหมือนโคลนมันแห้งแบบว่าลงไปในลำคอค่ะเหมือนเขากินดินกินทรายนี่แหละเขาก็แบบเก็บอารมณ์เก็บอาการเขาบอกว่าเขาไม่เห็นเป็นไรเลยกูก็กินปกติ อีกได้ไหมก็มันทนไม่ไหว Just dance บอกมันแฟนเอาไว้ได้เปล่าให้เธอเป็นแฟนฉันได้เปล่า You're my only bias จะไม่ให้ใครมาแทนตกอยู่ในสาธารณะติ่งแฟน I stand you Your boy, let's go. S-T-A-N Batman B-I-A-S Batman F-A-N Yes Batman B-O-Y Yes Batman Batman แฟนเอาไว้ได้เปล่าให้เธอเป็นเมนฉันได้หรือเปล่ารักเธออยู่แล้วแต่รักอีกได้ไหมก็มันทนไม่ไหว Just dance Batman แฟนเอาไว้ได้เปล่าให้เธอเป็นแฟนฉันได้เปล่าไม่ขอชอบใครแล้วเป็นแฟนบอยที่จริงใจทิ้งเธอคนเดียวและตลอดไปได้หรือเปล่า EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวพอจริงๆเล่นที่ดันหล่อใจฟูมันก็ชวนฟอโดนคนรุมก็มายืนเข้าคิวกินยาวถึงปากซอยใครก็เอาใจเข้ามาฝากให้เลือกใครมันก็คงยากเพราะเรามีเจ้าของละเป็นคนรักอยู่คนเดียวโคตรจะดังโคตรจะบึ้งโคตรจะเท่โคตรจะเฟมัสโคตรจะล้างทองโคตรจะก้าวใจโคตรจะถึงไม่ต้องดึงดาวเดี๋ยวก็ดึงมีแฟนจะหึงเพราะตึงจังรุ่นพี่ที่มหาลัยตะโกนว่าซื้อไม่ได้ตั้งใจจะขายก็เอาแต่ตื้อถึงผมจะหล่อดื้อแต่เดียวถูกมือก็ใจมันซื้อคะแนนมันจะชื่ออยู่หายใจเป็นหล่อปิดบังไม่ไว้ยังไงกันหล่อแบบอันนี้แม่ทุกตอนเบบี้แค่แน่นอนให้เธอพบแฟนรักเธอเข้าแฟนก็เพราะว่าฉันเป็นแฟนของเธอก็ไม่อยากจะคิดรักถูกคิดแค่อยู่ทั้งใจหมดทั้งใจให้เธอเป็นแมนทำไงไม่รู้หล่ออย่างกับโกโจซาโตรุหล่ออนิเมะเป็นเมะแห่งชาตินี้ชาติไหนหล่อไม่แคล้วคลาดทำอะไรก็หล่อสมบัติผมก็หล่อไม่ต้องรอใครมาบอกกระจกที่บ้านยังชมไม่ไหวมาหล่อเท้าโคตรหล่อที่สุดในเซิร์ฟควรจะเป็นที่เลือเป็นที่หนึ่งในเอิร์ธมีใครคงใจไม่เคิร์ฟรักจริงแค่เธออยากให้เธอเชื่อฉันร้อนแรงกับเขาเหงากับเธอแค่นั้นถึงเป็นผู้แฟนให้กับคนอื่นเป็นล้านแต่แฟนฉันมีแค่เธอในความจริงและความฝันให้เธอเป็นหล่อปิดบังไม่ไว้ยังไงกันหล่อ
หล่อแบบอันนี้แม่ทุกตอน baby แค่แน่นอนให้เธอพบแฟนรักเธอเท่าแฟนก็เพราะว่าฉันเป็นแฟนของเธอก็ไม่อยากจะคิดและถูกคิดอยู่ทั้งใจหมดทั้งใจให้เธอเป็นแม่EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนวลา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  เปิดแอป A-Time ฟังฟินต่อบลูทูธกับเครื่องเสียงรถยนต์อีกหนึ่งทางเลือกที่ชัดใสทั่วไทย EFM News สนับสนุนโดยอาหารแมวกินโนะเรียวมีทฟรีสดรายอร่อยพอดีคำกับมินิคิวฟรีสดรายจากเนื้อสัตว์แท้ครบถ้วนคุณค่าสารอาหาร ไม่มีฝนตกตลอดไปเหมือนไม่มีความทุกข์ไหนอยู่กับเราไปตลอดกาล Inspiration สนับสนุนโดย Neko Holistic and Grain Free ดูแลครบทุกระบบเพื่อสุขภาพดีที่ยาวนาน EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว สวัสดีครับผมพีมวิรวิทย์ครับผมไม้ณัฐพัฒน์ครับขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด EFM Fandom Live กลับมาแล้วนะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปเจอกับหนุ่มๆเจลบอยซีซั่น2นะคะก็ต้องขอบคุณก่อนอีกหนึ่งผู้ใหญ่ใจดีนะคะที่ร่วมส่งความฟินให้กับ EFM Fandom Live ของเรามาโดยตลอดเลยนั่นก็คืออาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดที่มาพร้อมกับ6หนุ่ม Proxy บอยแบนด์สุดฮอตนะคะกับแคมเปญอร่อยและดีแบบนี้ Proxy หัวใจสมาร์ทฮาร์ดที่จะชวนพ่อหมาแม่หมามาดูแลน้องหมาให้ได้กินทั้งของอร่อยแล้วก็มีสุขภาพดีไปพร้อมกันเพราะอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดค่ะผลิตจากวัตถุดิบคุณภาพมีสารอาหารจำเป็นครบถ้วนแล้วก็ตอบโจทย์น้องหมาในทุกช่วงวัยช่วยให้น้องหมาเนี่ยสมองฉับไวหัวใจแข็งแรงขนสวยเงางามนะคะแล้วก็ที่สำคัญขับถ่ายเป็นก้อนดูแลง่ายถูกใจทั้งพ่อหมาแม่หมาแล้วก็น้องหมาไม่ว่าจะน้องหมาวัยไหนสมาร์ทฮาร์ทเขาก็มีสูตรให้เลือกครบเลยนะคะพอเรื่องกินของน้องหมาต้องเลือกสิ่งที่ดีที่สุดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทสามารถหาซื้ออาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทได้ที่ช่องทางออนไลน์ห้างสรรพสินค้าหรือ Pet Shop ใกล้บ้านค่ะและตอนนี้นะคะต้อนรับ6หนุ่มเจลบอยสวัสดีครับโอ้โหเล็บ เล็บอลังการจริงแล้วแต่งตัวแบบราชนิกูลมากคุณหนูไม่นัดกับผมเลยนะแต่งตัวไม่นัดกับผมเลยนะครับให้น้องๆทักทายแฟนๆหน่อยดีกว่าครับครับผมน่าจืดเซ็ตสวัสดีครับพวกเราเจลบอยส์อีเซเนาะสวัสดีครับพวกเราเจลส์เบบี้ครับคือเจลบอยเราแบบอาจจะคุ้นเคยกันอยู่แล้วแต่ว่ามีเพิ่มเข้ามาอีก2กับเจลส์เบบี้น้องพิมพ์กับน้องไม้ใช่ไหมลูกเป็นยังไงบ้างน้องยังฟังวิทยุอยู่ไหมทุกวันนี้เกิดทันไหมเกิดทันครับผมฟังบ่อยนะผมชอบฟังมากเลยแม่ผมชอบฟังแล้วผมแบบนั่นไงเอาแล้วก็อยู่บนรถด้วยกันอย่างเงี้ยแล้วผมว่าผมก็ชอบนะครับผมว่ามันไม่เหงาดีจริงมีคนคุยด้วยนะลูกใช่ครับเห็นไหมล่ะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวขอมอบแฟนฟิกก่อนนะคะเป็นสิ่งที่แฟนๆเขาตั้งใจรังสรรค์มาให้พวกคุณคือเขาเบสจากพวกคุณ6คนแล้วก็ไปแต่งเป็นแฟนฟิกชั่น5เรื่องที่เราคัดมาเดี๋ยวมอบให้กลับไปอ่านทางบ้านมีหลายเรื่องที่แบบน่าสนใจเอาไป
เสนอเป็นบทได้เลยครับผมอัปเดตชีวิตกันหน่อย น้องมาแฟนดอมของเราเมื่อปี 68 ก็คือประมาณปีกว่าๆมีนาเป็นยังไงบ้างชีวิตแต่ละคนสุขสบายราบรื่นหรือขรุขระหรือยังไงบ้างมีความสุขครับจริงๆคนแรกเลยอ่ะ ตอบเลยอ่ะคือเดี๋ยวนะสมมุติว่าต่อมีความสุขแล้วทุกคนเงียบอ่ะพี่นายจะเชื่อแต่พอต่อมีความสุขครับแล้วทุกคนหัวเราะอ่ะมันดูมีพิรุธพิราบมีความสุขครับผมได้เจอหน้าพี่ๆทุกวันได้เจอหน้าน้องๆใหม่ๆมันก็รู้สึกว่ามันทำให้มีแรงตื่นขึ้นมาทำงานบรรยากาศสดชื่นครับแค่นี้ก็ไม่จริงแล้วไม่หลบตาใครเลยอ่ะไปเรื่อยๆมองไฟมองฟ้าไม่รู้ผมคนแรกผมไปก่อนเลยอ๋อรีบพี่เลว่าไงมีความสุขมากเลยครับทำไมทุกคนดูมีความสุขแบบแปลกๆรู้สึกไม่เหงาเลยครับรู้สึกดีที่แบบว่าได้เจอผู้คนทุกๆวันทุกๆเช้าและทุกๆคืนแต่เราเป็น extrovert อยู่แล้วใช่ป่ะไม่นะผมว่าผม introvert มากๆเลยจริงเหรอใช่หล่อรู้แล้วเนี่ยเป็น introvert บ้างพวกเราเชื่อเลยต้องเชื่อสิเชื่อก็ได้พี่นิวล่ะครับก็มีความสุขเหมือนกันครับแม่ก็มีความสุขไงหมายถึงว่าได้มาเจอน้องๆได้มาเจอเพื่อนๆได้มาเจอตาหน่อยมองตาให้ครบตาอยู่มีความสุขครับนี่ก็ดีครับค่ะพี่ไปล่ะไม่เคยทุกข์เลยครับผมแฮปปี้ทุกวันครับผมตอบเหมือนกันทุกความจริงคือตอบเหมือนกันนะความหมายเดียวกันคนละแบบใช่ไม่มีความทุกข์ซิโนนิมมูลแบบมวลมันแปลกคือช่วงนี้เราก็แบบโปรโมทส่วนใหญ่อะไรเงี้ยก็จะเจอกันตลอดอยู่แล้วตั้งแต่หลังจากที่ถ่ายโปรดักชั่นเจลบอย2ก็เจอกันแทบทุกวันเลยใช่ครับค่ะและเนื่องจากมีน้องๆเข้ามาอีก2คนให้พี่ๆรีวิวน้องๆดีกว่าว่าเป็นไงบ้างผมพร้อมมากเลยครับรีวิวขอเป็นรีวิวแบบ before after before after คืออะไรคือก่อนที่จะได้รู้จักกันจนกระทั่งถ่ายจบแล้วน้องๆเป็นยังไงบ้างต่างกันแค่ไหนถามคำถามเดียวมีน้องๆรีวิวพี่กลับไหมฮะอะไรนะลูกดีไหมหนูอยากรีวิวพี่ไหมลูกให้น้องรีวิวก่อนนะพี่บี โอเคได้พี่ดาวโอเคเริ่มเลยพี่ดิวว่าไงก็น้องพิมเขาก็เป็นคนนี่เป็นน้องรักครับเป็นแบบว่าเกินกลัวสวนกลับเป็นฟีลแบบเหมือนเขาเรียกว่าอะไรเด็กปั้นของใครครับของใครก็ของพี่ๆเจบอยทั้งหมดนะครับหมายถึงว่าจะได้เขาไม่มีความแบบว่าเขาเรียกว่าอะไรเขาเพียวมากพี่แบบธรรมชาติมากเพียวมากอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็พูดอะไรก็เหมือนแบบพูดแล้วตาใสแล้วก็คิดแบบนั้นจริงๆอะไรเงี้ยมีบางวันที่เขาแบบว่าผมหล่อพี่อะไรเงี้ยเหมือนเขาชมเขาไม่ได้มีฟิลเตอร์ใช่เขาไม่ได้เลยเขาคิดอย่างนั้นจริงๆอะไรเงี้ยเขาก็ไม่ได้กวนด้วยเขาไม่กลัวพิมหล่อไหมวันนี้กูได้นิดนึงนี่กันนิดนึงจริงหลักฐานมันก็อยู่บนหน้าอะไรอย่างนั้นจริงเป็นคนเพียวเป็นคนจิตใจบริสุทธิ์ใช่โอเคไม้ล่ะเป็นคนแบบคือไม้อะเขาเป็นคนฉลาดมากหมายถึงว่าเขาจะเป็นแบบคนเก็บข้อมูลอะไรอย่างเงี้ยเราไอพิมพ์เหรอไม่ใช่คนเรามีเสน่ห์คนละแบบตอนแรกถ้าไปไม่รู้จะไม่คิดเลยนะแล้วพี่ก็ทำให้ผมเนี่ยเหมือนว่าน้องไม่จะมาเป็นคนฉลาดไงครับข้อมูลอะไรเงี้ยก็จะมีหลักการการคิดของเขาอะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับประมาณนั้นให้คุณลองครับผมก็คือ2คนเนี้ยมันคาแรคเตอร์แบบส่วนทางกันมากอะไรเงี้ยไม้ก็จะแบบหนึ่งพิมพ์ก็จะแบบหนึ่งแล้วพออยู่ด้วยกันเขาก็อยู่กันได้ของเขานะเขาคุยกันรู้เรื่องได้อย่างเงี้ยพิมพ์เป็นใจอ่ะแบบพิมพ์ใช้หัวใจนำทางเงี้ยไม้คือจะแบบเหมือนวิเคราะห์ใช่อะไรอย่างเงี้ยนะฮะที่สมองซีขวาซีซ้ายเลยอะไรเงี้ยก็เติมเต็มกันดีเต็มกันดีครับผมแต่ก็ตลกดีเหมือนกันเวลาเรานั่งดูเขาคุยกันอะไรเงี้ยอยากฟังแบบเห็นภาพเลยอ่ะมีเหตุการณ์ไหนที่เรารู้สึกว่ามันแบบมันตลกดีวะไหมคือเหมือนสมมติเวลาพี่ๆเขาบรีฟงานอะไรเงี้ยใช่ไหมฮะไมค์เขาจะเป็นฟีลแบบเหมือนฟังแล้วก็แบบประมาณนี้ป่ะครับอะไรเงี้ยพยายามหาคำตอบใช่ไหมฮะส่วนพิมพ์สมมติพี่ๆเขาบรีฟงานอะไรเงี้ยก็ถามว่าพิมพ์เข้าใจไหมอะไรเงี้ยเขาจะแบบผมทำได้ครับผมฟังเองผมยังไม่เข้าใจเลยตอนนั้นเฮ้ยทำได้จริงเหรอผมทำได้ครับแต่ไม่ได้พูดนะว่าเข้าใจหรือไม่เข้าใจแต่เขาก็ทำได้ของเขาแต่ว่าเขาจะแบบมีวิธีของเขาอะไรเงี้ยใช่ครับวิธีอาจจะมาจากคนละมิติกับพวกเราใช่ครับคนละยูนิเวิร์สแต่ก็ความจริงมันก็ถ้ามองดีๆก็มีความเป็นพวกเราสูงมาก
คือเหมือนพวกเรากันเองตอนแบบต้องก่อนน้องมาแล้วทำตัวเป็นเด็กๆเหมือนกันอะไรเงี้ยพอตอนนี้มีน้องแล้วเราก็ต้องแบบโตขึ้นหน่อยอะไรเงี้ย โตหน่อย เราก็เลยจะเห็นแบบบางมุมของตัวเองบ้าง ว่าไงพิมพ์หมดดี มาเดี๋ยวนิดนึง พิมพ์ดูนะมีแววกวนเหมือนกันเนาะกวนๆปะ ไม่มีแววครับเขากวนเลยแหละ ผมไม่กวนเลยผมไม่กวน ไม้ดูเรียบร้อยมากเลยอะลูก เป็นอินโทรเวิร์ดครับ เป็นอินโทรเหมือนพี่เลออนปะ ใช่ครับเป็นอินโทรเวิร์ดเหมือนกันครับ อุ้ยแล้วทำไมเวลาฉันพูดกับไม้ฉันต้องเบาเสียงลง ใช่ โดยอัตโน ต้องแบ มั บ ติ พูดให้ซอฟต์ตามเสียงเขาเด็กน่ารักน่าเอ็นดู แล้วพิมพ์กับไม้พี่ๆเจลบอยโดยรวมเป็นไงบ้างภาพรวม เอ้ยพี่อย่ามองผมแบบนั้นเลย 2 เต็ม 10ไหมหรือว่าไง ผมให้ พี่รักพิมพ์น้อง ผมให้10 เต็ม 10เลยพวกพี่เขาทั้ง4คนเขาแบบดูแลผมดีใช่แล้วคุณอ่ะอ้าวแล้วคุณไม่พี่ทุกคนเป็นครอบครัวครับทุกคนเป็นครอบครัวทุกคนอบอุ่นครับ น่ารักจังอ่ะ พี่เขาน่ารักครับ เขาดุไหมลูก เขาไม่ดุครับ เขาแกล้งเราไหม ไม่มีครับ ไม่มีเอากระเป๋าเราไปซ่อนเนาะ ไม่มีเลยครับ กระเป๋าไปซ่อน กระเป๋าเอาไปซ่อน โอ้ยคลาสสิก ไม่รู้อ่ะน้องดูแบบอาจจะโดนแกล้งได้ ไม่มีเลยครับไม่มี เราอบอุ่นมากๆเลยอ่ะเราเป็นแฟมิลี่มากๆเลย มีแต่น้อง เรามองแบบความสัมพันธ์ระยะยาว ยาวประมาณกี่ปี เอากี่ปีเนี่ยไหวเท่าไหร่อ่ะ 20 ปี ไหวเท่าไหร่อะ เกตโอ้ยตายละโอเคงั้นเดี๋ยวเรามีเซตคำถามพิเศษมาให้ลองเล่นกันนะคะ ชื่อเซตคำถามว่าปักเมนปักใจคนนี้ใช่เลยวิธีการง่ายๆเลย คุณฟังคำถามแล้วก็ถ้าจะตอบใครให้ชี้ไปที่คนนั้น แล้วมาดูกันว่าเดี๋ยวแต่ละข้อจะชี้ใครยังไงบ้างนะคะครับข้อแรกค่ะ เตรียมนิ้วชี้ไปเลยนะคะ คุณคิดว่าใครคือเหนือเมนของคุณ1 2 3ชี้ค่ะ ทำไมทุกคนชี้ ตัวเอง เหนือเมนพี่เจชี้ตัวเองเลออนชี้ไม้เหรอ เหนือเมนของตัวเองหมายถึงว่า ก็คือชอบยิ่งกว่าเมนใช่ไหมเหนือเมนอะ เอ้ยมันคือ สำหรับตัวเองเหรอครับ เหนือเมนคือยิ่งกว่า ยิ่งกว่าเมน คือไม้เหรอ อืม อ๋อทำไมเป็นไม้อ่ะ ผมรู้สึกว่าคาแรคเตอร์เขาคล้ายผมดี ผมจะรู้สึกว่า ผมต้องอ่อนโยนทุกรอบที่มองเขาเพราะว่ารู้สึกเห็นตัวเองอะ เอาหรอ แบบว่าหลายปีที่แล้วผมก็เป็น ทรงๆ นายแบบเหมือนกัน แล้วก็พอเข้ามาอยู่ดีๆก็ได้เล่นเจลบอยเลย ซึ่งแบบพอเห็นตัวเองแล้วจะรู้สึกว่าอยากทำให้คนนี้เดินทางที่ถูกต้องอะแบบว่าเหมือนเราเคยเดินหมายถึงว่าเราเคยเดินมาแล้ว คนอายุ40ป่ะ อุ้ย พี่มันจะเริ่มกลายเป็นพี่แล้ว หมายถึงว่าอยากให้น้องแบบจะเดินรุ่งเรือง ใช่อยากให้น้องไม่ต้องเจอสิ่งกีดขวางที่ผมเจอระหว่างทางอะไรเงี้ยเหมือนแบบเราเดินเส้นเดียวกันมาแล้วก็เลยแบบบอกทาง ก็เลยเป็นเหนือ ป เม ระมาณ น นั้น มันบรรยายเกินไหม ซึ่งหลายๆคน ขนาดนั้นไหม ก็ตอบตัวเองด้วยนะ แต่เมื่อกี้ ไม่ค่อยแปลกใจ พิมพ์ตอบใครครับ ผมตอบตัวเอง อ๋อตัวเองแล้วไม้ แต่ไม้ตอบพิมพ์ ไมชีสแตนดี้ตัวเองครับ โอ้โห ว้าว มาเหนือเลี้ยวเลย เฮ้ยแต่นั้นคือเบบี้นี่ ใช่อ๋อเหนือเมน เหนือเมนก็คือเบบี้หรือว่าตอบตัวเองไปชี้ใคร ชี้คุณนิวครับผม ทำไมอ่ะ เพราะว่าเขาเพิ่งเป็นแบบหล่ออนิเมะมาใครจะเป็นหล่อใครจะไปสู้เขาได้ใช่ไหมผมก็ต้องยอมเขา หล่อจริงเขาหล่อจริงเบ้าหน้าเขาฟ้าประทาน โอ้ยอย่าชมเยอะครับ เขาลุก เออครับอย่าชมเยอะเลยครับ ข้อ 2 นะคะ ถ้าให้เลือกลีดเดอร์ของเจลบอย2คุณจะเลือกใคร1 2 3ไป เฮ้ยพี่ไม่ให้เวลาคิดเลยเหรอ ลีดเดอร์นะ ไม่มันถามเร็วตอบเร็วเลยออนลูกลีดเดอร์นะเร็ว พี่ไปมีพี่ไปหลายคนเลยทีเดียว ใช่ทุกคนยก เป็ เว้ น น พี่ นิว ไป ยกเว้นพี่ไปเองพี่ไปตอบนิว ครับ ไม้ก็ตอบไม้ตอบพี่นิว อ๋อมันองศาเนอะนี่ใครชี้ใคร งั้นถามคนที่ตอบพี่นิวทำไมตอบพี่นิว ผมรีดไม่ไหวแล้วครับผมพักแล้วฮะผมขอเละๆเทๆแล้ว แพ้มาก ผมรีทายแล้ว เหนื่อย รีทายแล้วผมขอแบบ ปล่อยจอยบ้าง พี่จอยแล้ว เพราะเหมือนมาคราวที่แล้วเราก็เหมือนแบบออกทรงแบบแนวแบบเป็นพี่ใหญ่นิดนึง ครับผมรีทายแล้วฮะ โอ้ยเดี๋ยวนะขอโทษนะโอ้โหพี่ไปอันนั้นคือแบบโอ้โห เลิศ ก็ทุกคนแหละเฮ้ยก็ทุกคนก็มาไกลอยู่นะ มาไกลเหมือนกัน แต่ที่ทุกคนเรียกพี่ไปเพราะว่าพี่ไปก็ยังเป็นพี่ไปอยู่วันยังค่ำ ใช่ ใช่ครับเพราะว่า
เขาเป็นลีดเขาเหมาะกับการเป็นลีดเดอร์ด้วยกันแบบพวกที่เป็นแบบข้อมูลอะไรเงี้ยส่วนใหญ่เขาจะเป็นคนจำหรือว่าเราก็จะโยนให้เขาตลอดไม่ว่ามันจะเป็นคำตอบที่เขาฟิกให้เราตอบเราก็จะโยนให้พี่ไปตอบอยู่ดีแบบเขารับจบอ่ะพี่จบอะไรที่มันเป็นสคริปต์ยาวๆทั้งหมดก็จะเป็นพี่ไปถือว่าเขาพึ่งพาได้ใช่เขาพึ่งพาได้มีสติที่สุดครับแล้วใครที่โยนให้พี่ใครตอบพี่นิวบ้างนะผมฮะเพราะอะไรหัวพี่นิวหัวไวพี่นิวหัวไวแล้วแบบคือเมื่อกี้มันเป็นคำถามแบบถามไวตอบไวไงผมก็เลยนึกถึงแบบหน้าพี่นิวก่อนเลยแบบหน้าลือเซ่ผมเป็นแค่คนสาดทำออกมาแต่นิวเป็นคนหัวไวจริงๆใช่เขาเป็นคนหัวไวเหมือนประสบการณ์เยอะอะเหมือนประสบการณ์ชีวิตเยอะอะชมเขาชมชมข้อต่อไปนะคะข้อนี้นะคะเราจะให้ทุกคนทำหน้าตาที่คิดว่าน่ารักที่สุดค้างไว้5 วิแล้วเหลือบๆดูกันเองให้ครบเดี๋ยวเราจะนับ1 ถึง 5 1 2 3 1 2 3 4 5ก็น่ารักก็คิ้วนะคิ้วจริงตัดสินใจเลือก1 คนที่คิดว่าคิ้วที่สุด1 2 3เฮ้ยใจตรงแต่น่ารักจริงใครจะสู้เขาได้พี่ดูปากเขาสิเขาชอบทำไอ้หน้าบี้เหม็นเปรี้ยวใช่ฮะอะไรนะหยุดเหม็นเปรี้ยวใช่คืออะไรคือเคอร์บี้เหม็นเปรี้ยวลูกหน้าเคอร์บี้เหม็นเปรี้ยวเคอร์บี้เป็นตัวการ์ตูนสีชมพูครับที่ยิ้มแบบนี้เลยหรอแล้วเหม็นเปรี้ยวก็คือเป็นก็เลยเป็นอย่างนี้ใช่เปรี้ยวโอเคไปกันที่อีก1 ข้อคุณคิดว่าใครที่เป็นติ่งสายเปย์ที่สุดกี่บาทก็จะยกให้เมนคนโปรด1 2 3คนชี้พี่เจเยอะฉันชอบมากเลยอะเรื่องนี้ผมก็ไม่ยอมคุณหรอกนะคุณสู้ผมไม่ได้หรอกเรื่องเปย์จริงป่ะเพราะอะไรเล่าให้ฟังเขาไม่มีความคิดเรื่องการเก็บเงินเลยถ้าเป็นในเรื่องของใช่ครับผมหมายถึงว่าเขาเปย์ให้ตัวเองแล้วเปย์คนอื่นด้วยป่ะการเก็บเงินหรือว่าบัญชีการเก็บเงินแบบว่าออมอะไรเงี้ยมันจะหายไปเลยถ้ามีในเรื่องของเช่นยังไงบ้างแบบวันนี้อยากซื้ออะไรก็กดซื้อเลยไงติ่งใครคือจบพี่บัญชีหมดเลยทำงานกี่ปีก็ช่างถ้าติ่งปุ๊บจบใช่พีเจย่อจากเปย์จริงใช่ครับเปย์จริงเคยยอมจริงเปย์จริงเพย์จริงว่าแบบติ่งศิลปินคนไหนคือให้หมดเลยจริงพี่แต่โทษนะคุณขโมยเสื้อผ้าผมไม่ยุดเลยนะช่วงนี้นั่นแหละผมคนอื่นไม่เหลืออะไรคุณต้องช่วยเขาไงโอเคเคยเปย์ถึงขั้นแบบประมาณไหนอะพี่นันนึกไม่ออกอะนึกไม่ออกเลยอะค่าน้ำมันคืออะไรอะมันเราไม่ได้ใช่ป่ะเราไม่ได้โอเคถ้าเยอะฮะไม่แต่ถ้าเกิดเขาเป็นคนชอบศิลปินคนไหนเขาขับไปดูได้เลยนะคนเดียวเขาไปได้เลยจริงบัตรรีเซลเป็นหมื่นก็เคยซื้อพี่คนเดียวบัตรรีเซลหนูก็ซื้อก็สู้เป็นหมื่นนั่ง BTS ไปเอาไกลๆก็เคยก็คล้ายๆยายบ้าบินเหมือนกันเนาะเขาคือบ้าบินเลยเลยป้ายไปเยอะเลยเลยป้ายไปเยอะเลยเลยป้ายด้วยซ้ำเมื่อกี้เป็นเอกฉันท์เนาะโอเคข้อสุดท้ายค่ะถ้าสามารถเลือกใครก็ได้เป็นพ่ออยากได้ใครเป็นพ่อของตัวเอง1 2 3ชี้ครับพ่อในกันเองเหรอในกันเองนะในกันเองพ่อคือ2 คนหรือคนหนึ่งหรือว่าเป็นพ่อหมายถึงว่าเป็นพ่อเราอย่างงี้ใช่ไหมครับใช่พ่อเราคนเดียวหรือ2 คนคนเดียวเนาะคนเดียวเราจะเรียกคนที่เราดูว่าแบบพ่อDaddy โอเคเดี๋ยวนี้คำนี้มันแมสแล้วหรอไปให้พี่เจเพราะว่าอะไรเพราะว่ารู้เขาจะเปย์ใช่ครับผมพี่เจชี้น้องไม้เพราะอะไรลูกผมรู้สึกว่าถ้าไม้เลี้ยงผมเป็นลูกผมรู้สึกว่าผมจะโตมาแบบราชินีกุลจะเป็นคนแบบสุภาพแบบครับผู้รากอะเนาะได้ครับครับผมแล้วพี่อยากให้ผมเลี้ยงไหมไม่เป็นไรด้วยคาแรคเตอร์ชัดจริงพี่ไมชี้ใครครับไม่ชี้พิมครับเพราะอะไรลูกไม่รู้สึกว่าทำไมเป็นลูกพิมเนี่ยมันน่าจะสนุกดีครับดูลุยดีตลกดีพิมชี้ใครครับผมชี้ตัวเองอีกแล้วหนูจะเลี้ยงตัวเองเลยใช่ไหมว่าผมชอบนิสัยตัวเองตอนนี้นั่นแน่พี่เข้าใจผมยังพี่เข้าใจไหมใช่ไหมพี่นึกออกว่าเขาเป็นคนที่เขารู้สึกแบบนี้เขาก็พูดแบบนี้ก็ชอบตัวเองมันผิดอะไรก็จริงพี่เลชี้ใครผมชี้พี่นิวครับเพราะอะไรรู้สึกว่าถ้าอยู่ในบ้านที่แบบเขาเป็นพ่อผมอะผมน่าจะเลิศอะ
หมายถึงว่าเขาน่าจะ strict อะจะ strict ป่ะ strict ดิก็ strict แต่ต้องเป็นลูกสาวเดี๋ยวใส่วิกให้ไม่เป็นไรโอ้แบบนั้นแล้วมันจะดูมีระเบียบอะรู้สึกว่าน่าจะโตมามีระเบียบต้องเป็นผู้ชายถ้าผู้หญิงนะตามใจอ๋อเหรองั้นเป็นผู้ชายก็ได้เป็นผู้ชายแล้วจะ ก็แบบกลางวันครับกลางคืนขาก็ได้ปะคือลูกต้องเลิศอะลูกผมต้องเลิศอะเนี่ยทุกลูกต้องเลิศพี่นิวชี้ใครนะลูกชี้พี่ไปครับครับทำไมครับเพราะว่าเหมือนเคยไปถ่ายรายการเจลตี้กับพี่ไปเขาไม่เป็นคนพกแบบของสัมมโนครัวทั้งหมดไปด้วยก็เลยรู้สึกว่าเหมือนเป็นมนุษย์พ่อคือยาทั้งหมดกลางพรึดคือได้ทั้งบริษัทจริงมากใช่ครับท้องเสียไออะไรเรียกผมได้เลยผมมาหมดนี่เป็นดีนะกระเป๋าพี่นิวมีอะไรวันนั้นนะใช่ครับแป้งสีฟันอันเดียวไม่พูดเลยขอห้องผมไปเลยมาก่อนมียาสีฟันไหมพี่ยาสีฟันก็ไม่มีแปรงสีฟันอยู่นั่นอ่ะไปยืมอันนี้หน่อยไปยืมอันนี้หน่อยดีไม่เคาะมีแปรงสีฟันไหมพี่ผมขอใช้ด้วยอันนั้นก็หนักเกินไปโอเคเดี๋ยวเรามาคุยเรื่องซีรีส์บ้างดีกว่านะคะตอนนี้ EP ไหนแล้วนะลูก 2ครับผม EP 2แล้วซึ่ง EP แรกก็จะมีความแบบเหมือนกับไปเคลียร์เรื่องปมต่างๆใช่ครับผมถ้าผมขอมีคำถามได้ครับกดได้ลูกหนูอยากกดอะไรกดได้เลยหมายถึงว่าจะได้ยินปึ้งเลยลองกดลองกินเปิดลำโพงให้หน่อยเวลาสมมติถ้าพี่ถามผมก็ได้แต่ได้ยินไหมเปิดกินเป็นไงลงมาโอเคมันก็จะเป็นสิ่งที่หนูได้ยินในวิทยุผมเล่นอยู่เป็นฟิลครับเจบอย2เห็นว่าแบบซีซั่นนี้จะมีความแบบมีคนเป็นลูกเป็นพ่อเป็นยังไงบ้างคะเล่าคร่าวๆเอาไปทำสายตาว่างเปล่าสิลูกผมกำลังอยากเล่นอยู่กำลังฟังอยู่ว่าต้องซาวไหนครับผมก็ความจริงเจลบอย2มันจะมีมูที่พูดถึงความรักมากขึ้นอยู่แล้วเพราะว่าเรากำลังแบบนำเสนอเรื่องเลิฟสตอรี่อยากเล่นไปต่อคุณเล่าดีกว่าไม่ไปต่อเลยผมเล่าเหรอครับผมก็เป็นเลิฟสตอรี่นะครับเป็นเราอยู่แล้วแหละพูดถึงความรักขนาดนั้นใช่ครับผมจะรีไทร์แล้วแต่ก็รีไทร์ไม่ได้สักทีโอเคแล้วก็มันจะมีเป็น2พาร์ทของเรื่องคือพาร์ทอนาคตที่เป็นเจลส์เบบี้อีก30 ปีข้างหน้าแล้วก็พาร์ทของเราในปัจจุบันก็หลังเส้นเรื่องเราก็จะพูดถึงนะฮะเอาอิมแพคขึ้นอีกพูดถึงความสัมพันธ์ของพวกเราที่พัฒนาเป็นแฟนกันแล้วเลิกกักแล้วรักก่อนแล้วส่วนเด็กๆก็จะมาหาว่าเรื่องของพ่อเราเป็นยังไงซึ่งมันจะมีพ่อที่เลิกกันในอนาคตของเขาครับซึ่ง EP 2น้องออกมายังออกมาแล้วครับออกมาแล้วใช่ป่ะใช่ครับผมออนทุกวันเสาร์ตอนแรกพี่นันดูมาแค่ EP 1ว่าดูไม่ทันตอนแรกก็คิดว่าก็คือแค่แบบเคลียร์กันจากซีซั่นที่แล้วเหมือนมีเท้าความนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เหมือนมีการเคลียร์ใจกันเลยใช่ป่ะครับแต่ว่าหลังจากนั้นก็คือจะเริ่มดำเนินแล้วว่าเป็นการเล่าจากอนาคตย้อนกลับมาอย่างเงี้ยหรอก็คือหมายถึงว่าพอ EP 1มันแบบว่าโอเคเคลียร์เหมือนรวบเขาเรียกว่าอะไรรีมายเรียบร้อยแล้ว EP 2มันก็เริ่มเข้าเรื่องนะครับแล้วก็จะเป็น POV น้องๆที่แบบว่าเล่าเรื่องพ่อเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากตัดมือมากคือคนก็ฮือฮากันนะพอออนไป EP 2นะคะเห็นบอกว่าตอนแรกที่ออนก็จะมีคนมาถามว่าพ่อแบบแต่ละคนแบบหลับใครรับเป็นใครกันแน่เขาก็เดากันในแพมอะไรยังไงแล้วมันจะเฉลยอะไรยังไงกันเมื่อไหร่คือมีพี่โทโมะก่อนไงพี่โทโมะแล้วก็ตามมาด้วยพี่ชินแล้วก็พี่ทำไทยแล้วก็อีกคนนึงนิยายยังไม่ออกโอ้โหเกือบไปแล้วครับเป็นทำไทยใช่ครับผมเล่นเป็นพี่ทำไทยคลายมากๆผมก็ต้องเป็นพี่ชินวุฒิแล้วล่ะใช่ครับอันนี้คุณอย่าไปสปอยเขาสิแล้วใครเป็นพี่โทโมะนี่ครับเลออนก็คือที่พูดมาไม่มีถูกใช่หรอจริงทั้งอันผมพูดจริงๆพี่โมไม่เหมือนพี่โทโมะเหรอฮะผมว่าคล้ายมากเลย accurate เลยไม่แต่เขารอพี่โนเสียหลังมาออกเล่นอยู่นะโคตรเหมือนจริงเสียหลังมาออกเล่นอยู่พี่ก็อย่าไปทำให้เขาเป็นหรือเราจะได้เจอพี่โนจริงรอดูแต่ว่ามันมีเซอร์ไพรส์หนึ่งที่ทุกคนเห็นไปแล้วก็คือ Buzz is 12มาหมดเลยทั้งวงเป็นยังไงบ้างถ่ายกับ Buzz แบบวุ่นวายไหมหรือว่ามีความปั่นป่วนเครียดมากพี่ทำไมเพราะว่า
เหมือนวันนั้นมันเป็นซีนที่เราถ่ายคือ3คิวแรกมันจะเป็นผมกับเลออนที่เยอะสุดอะไรเงี้ยแบบถ่ายทั้งวันอะไรเงี้ยแล้ววันนั้นเหมือนบัสก็ไปทำงานมาแล้วเขาก็มาเพื่อซีนเดียวให้เราเลยเราก็เลยรู้สึกกดดันมากเพราะมันเป็นซีนที่ต้องติดคอมเมดี้ด้วยแล้วมันก็ต้องแบบเราชื่อแฟนชานเขาให้ครบคือก่อนถ่ายผมก็เครียดมากเลยอย่างเงี้ยแต่ว่าพอแบบถ่ายจริงๆก็ทำได้ครับแบบได้พี่บอสช่วยด้วยได้แบบทางบัสช่วยด้วยที่เขาก็ไม่ได้กดดันเราเลยอะไรเงี้ยแบบให้เราค่อยๆเทคไปได้เลยปกติเวลาเราเล่นน่ะเราก็จะเล่นแบบแค่แบบรีแอคกับคนหรือว่ากับกองใช่ป่ะแต่อันเนี้ยคือมีแบบ12คนมองเราอยู่แล้วต้องตื่นเต้นสุดขีดอย่างเงี้ยใช่12คนแล้วเขาต้องไปเห็นผมกรีดน้ำตาคลอใส่เขาอะผมก็แบบจริงปะเนี่ยมันก็ออกมาน่ารักมากเลยนะดูดิอันนี้เป็นเซอร์ไพรส์หนึ่งที่แบบว่าแฟนๆเห็นไปแล้วจะมีอะไรอีกไหมที่เป็นเซอร์ไพรส์อะไรประมาณนี้จริงมีสปอยล์เนาะเลยล่ะมีสปอยล์ออกมาแล้ววันนี้เพิ่งปล่อยเลยอุ๊บเดซี่หรอวันนี้คือผมมาเห็นรูปในเขามีรูปเหมือนเขาเรียกว่าอะไรจะมีสปอยในIG ลูกี้ครับพี่ก็จะเป็นรูปผู้ผมครับแล้วก็ไปตัดแปะอยู่ที่หน้าของโปสเตอร์ของศิลปินที่มาเป็นเกสให้เราอะไรเงี้ยแต่ผมไม่ชอบโปสเตอร์นี้เลยคุณเห็นยังอ๋อคุณเป็นพี่ไม่อยากเห็นนะไม่ได้ดูลองดูอันไหนอะลูกเน็ตช้ามากเหมือนกันนะล่างซ้ายครับซ้ายหนึ่งครับซ้ายนั่นแหละครับไม่ใช่ครับอันเสื้อฟ้านี่มันก็เซ็กซี่อยู่นะผมให้เลยนะริวชัยพักกับพีเจมหิดลเนี่ยผมให้เลยที่สุดเต้นผมเคยมีครับผมก็แพ้มาขนาดนี้แล้วคุณดูจริตมือผมด้วยดูการกรีดมือนี่มากเลยก็ดีออกเลิศออกทำอะไรหลายๆอย่างนะคะยังเหลืออีก6 EP ใช่ป่ะ6 EP หมายถึงว่าทั้งหมดมี8ใช่ครับเหลืออีก6แบบบอกให้เตรียมตัวเตรียมใจหน่อย EP 3มีอะไรให้เราแบบต้องทำตัวยังไงตื่นเต้นคาดหวังคือความจริงในทุกๆ EP ก็จะมีแบบเรื่องตื่นเต้นมาอยู่แล้วเช่นแบบ EP 1เราก็จะมีแบบรุ่นเจลดาร์ดี้มาแล้วพอ EP 2ก็มีวงบัสใช่ไหมฮะ3ก็อย่างที่เห็นว่าอาจจะมีพี่พีฉะนั้นแบบทุกๆ EP เรามีเซอร์ไพรส์ให้ตลอดอยู่แล้วจริงเพราะฉะนั้นก็คือยังไงดูกำไรอ่ะก็คือจะมีแบบว่าเซอร์ไพรส์มาเรื่อยๆในทุกๆ EP นั่นเองทีมกับไม้หนูเล่นเรื่องนี้เป็นยังไงบ้างลูกตื่นเต้นครับตอนแรกแอบกดดันนิดนึงครับเพราะว่าแบบได้มาเล่นกับพวกพี่ๆครับก็แบบคนดังดาราเบอร์ใหญ่อันนี้ฟอร์ใครเนอะก่อนหน้านี้ก็ฟอร์พี่เลเพราะว่าเขาเป็นติ๊กต็อกเกอร์แบบผมชอบเขามากแล้วพอได้เล่นกับเขาปุ๊บอันฟอร์ลองดูแย่งน้องเล่นนะเนี่ยยังไม่อันฟอร์ครับยังเหรอยังแปลว่าไม่แน่ใช่คำว่าอย่างเลยไม่อันฟอร์ใกล้ละไม่อันฟอร์แจ้งลงหน้าเลยไม่มีทางบล็อกแทนตอนแรกพี่แนนคาดหวังว่าพิมจะตอบว่าแบบสบายมากเลยครับอะไรอย่างเงี้ยโหเรียกว่าสบายก็ไม่เชิงครับเพราะว่ามาเล่นเรื่องแรกด้วยผมก็แบบแอบกดดันนิดนึงแต่ก็พอแบบไปมาก็สนุกครับพอเริ่มแบบเข้าที่แล้วมันก็สนุกเอนจอยกับการแสดงแล้วก็แบบได้ประสบการณ์ใหม่ๆอะไรแบบนั้นไม้ล่ะครับมันเข้ามาด้วยมูดแบบตื่นเต้นฮะว่าแบบเจอพี่ๆครั้งแรกด้วยอะไรเงี้ยแบบเราดูเจลบอย1มาแล้วเราก็แบบเห็นพี่ๆเขาอยู่ในจอแก้วอย่างเงี้ยจอแก้วทีวีโบราณจอแก้วไอซีก็คือดูแล้วแบบมันก็ครับมันก็ตื่นเต้นเพราะว่าแบบมันครั้งแรกด้วยที่แบบว่าเคยแบบไม้ก็อยากลองแสดงด้วยอะไรเงี้ยครับร้องเต้นแสดงอะไรเงี้ยครั้งแรกหมดเลยก็แต่ว่าภาพรวมก็คือแบบเหมือนสนุกแล้วก็ตื่นเต้นนะครับเพราะว่าเป็นอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยอะไรก็ไม่รู้เต็มไปหมดเลยแต่ว่าในทางที่ดีฟอร์เลออนหรือเปล่าอะไรฮะฟอร์เลออนหรือเปล่าไม่ได้ฟอร์แค่พี่เลออนครับฟอร์ทุกคนเนาะไม่ฟอร์พี่พีเจอีกคนนึงครับนี่คุณพูดเอาใจนี่ยังไงแล้วพี่ใหญ่ข้างหน้าคุณอ่ะผมว่าผมฟอร์พี่ไปผมว่าไม่แล้วเว้นผมเลฟอร์พี่นิวไม่ผมเป็นโดนแกล้งอยู่ผมโดนน้องๆแกล้งไม่แต่ว่าแบบตอนนั้นอ่ะเขาเหมือนว่ากลัวว่าแบบจะหลุดว่าแบบใครเป็นเจลเบบี้อย่างเงี้ยก็เลยอันฟอร์ไปหลายคนอยู่แล้ว
แล้วตอนนี้ฟอกกลับยัง ฟอครบแล้วครบแล้ว มีการทวงด้วย โอเค ไหนวันนี้ก็คือมากันครบถ้วนแล้วนะคะ เดี๋ยวอยากจะเห็นแก๊งนี้ เต้นสักคุกหนึ่งกับเพลงหล่ออนิเมะในยามค่ำคืนแบบนี้นะคะ มาเราจะเปิดเพลงด้วยเนาะ ตอนนี้มันต้องยืนนะครับพี่ ได้เลย สิลูกหนูยืนได้เลย จะตีลังกาอะไรก็ได้เลยลูก พร้อมเลยนะ พร้อมเลยผมจะแย่งเพลงคุณละ เฮ้ยเราหาช่องไฟกันเอาเองนะลูกด้านหลัง วงสวิงกว้างไหม เพราะว่า ช่องทาง รุ่นพี่ด้านหน้าคือตัวใหญ่มาก ยังอยู่กับสแตน ตอนนี้ เพลงพร้อมไหมคะ โอ้น่ารักจัง ก็เลยรู้ว่าอย่างเราแซนนี่มาเต้นเนาะ โอเคถ้าพร้อมแล้ว สแตนดี้ตัวเอง เฮ้ยเขาอุ้ยเจ๋งว่ะถ้าพร้อมแล้ว1 2 3มาเขาได้ยินไหมนะ อย่างไรนะครับเนี่ย แป๊บนึงนะ เราต้องทำงานกันคนละห้องลูก ใจเป็นหรอ อุ้ยแป๊บนึงนะลูกนะมายัง มาไหมเบิร์ด เพลงมายังเดี๋ยวอาจจะต้องให้วิ่ง ต้องวอร์มก่อน อาจจะต้องระหว่างนี้เรายืดเส้นยืดสายก่อน ได้ เพลงนี้เราใช้กล้ามเนื้อหลายส่วนครับผม โอเค จะคอยดูเลยใช้กล้ามเนื้อหลายส่วน ฉันเลยอย่างชอบ energy ควรย่อลงไหมครับ ย่ย่อ ยืดทัชโทครับผม หนูต้องปรับตัวเยอะไหม่ลูกมาทำงานกับพี่ๆเข้ามาแล้วโอเคอ้าว1 2 3ฮุกมาค่ะ everybody let's go ใจเป็นหลอกปิดบังไม่ไว้ยังไงกันหลอกหลอกแบบอันนี้แม่ทุกตอน baby แค่แน่นอนให้เธอพบแฟนรักเธอเข้าแฟนระวังฉันเป็นแฟนของเธอก็ไม่อยากจะคิดและกลัวคิดแค่อยู่ใจหมดใจให้เธอใจเย็นกำแล้วว้ายตัวหายใจแล้วเฮ้ยขนาดนี้ทำไงไม่รู้หล่อจะกับโกโจซาโตโมหล่อนี่แม็กเป็นแม็กของชายชาตินอนไม่หลับกันแล้วมั้งเนี่ย สำหรับการแสดงนะคะ ที่ยิ่งใหญ่อลังการและเต็มที่ ค่ะ โอเค แต่ว่าน้องๆทุกคนจะยังไม่ได้พักหรอกนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องๆจะได้เล่นเกมกันเกมของเราชื่อเกมว่า Jail Boys Fan Check เปิดโหมดติ่งแฟนนะคะ เราจะมีเกมที่เกี่ยวกับการปลุกพลังความเป็นติ่งในตัวคุณออกมาอันดับแรกเดี๋ยวให้จับเป็นทีมละ3 คนทำไงดี เลือกทีมตัวเองก่อนว่าเราจะ 4-6 อยู่ทีมไหนกับใครอย่างไรบ้าง โอ้น้อยออกง่าย หรือตามนี้ มาแบ่งครึ่งนี้เลยไหม ตามนี้ ก็ได้นะ ทุกคนเห็นด้วยไหมคะ ได้ครับ โอเค ตามนั้นเลยครับ ตามนั้นคือตามไหนนะ ตามนั้น นี่ครับ ตามนี้เราต้องมานั่งด้วยกันไหมเบิร์ด ควรจะแบบว่านั่งด้วยกันไหม นั้นขอสลับที่นั่งนิดนึงนะคะ โอเค ผมมา โอ้น่ารัก โอเค ตั้งชื่อทีมด้วยดีกว่า ทีมด้านล่างชื่อทีมอะไรดีครับ ทีมอะไร ไปพี่แมนเฟรน มันเป็นพยัญชนะหมด3 ตัวเลยพี่โกโจซาโตลู โอเค โกโจซาโตลู ด้านหลังค่ะ เอาเลย พี่ว่าพิมพ์น่าจะมั่นใจในคำตอบของตัวเอง มั่นใจในตัวพิมพ์ ชอบปะโคตรโยน ว่าถ้าเสนอ3 คนพิมพ์จะมั่นใจในตัวเองมากที่สุด ผมกำลังประมวลผลอยู่แป๊บนึง ให้พิมพ์มีแค่ชื่อพิมพ์อะไรก็ได้นะ ทีมพิมพ์ ทีมหล่อมากครับทีมหล่อสุดๆเลยลอง พิมพ์ พี่ผมลอยหมดแล้วเนี่ย มาพิมพ์ต้องมาแล้วลูก พิมพ์ทำได้ โชว์เขาหนุ่ม ห้ามคิดเยอะ พี่คิดเลยพี่ผมไม่ได้ 4 3 เลิศๆอะอะไรเลิศๆอะ 2 ทีมหล่อ มากเลยอ่ะ ทีมชื่อว่าพีมหล่อสุดเพราะฉะนั้นคน2 คนไม่หล่อคนเดียวหล่อสุดเลยหล่อสุดโอเค ที่เลือดหล่อปะ เกมแรกนะคะ ชื่อเกมว่าสับติ่งต้องรู้ เดี๋ยวพี่แนนกับพี่ดาวเนี่ยจะสลับกันพูดคำศัพท์วงการติ่ง ซึ่งทีมไหนรู้คำตอบว่ามันหมายความว่าอะไรให้รีบยกมือขึ้น แล้วก็ตอบได้เลยว่ามันแปลว่าอะไรเนาะคำแรกค่ะคำว่าเป็นลิง
ทีมพิมพ์หล่อสุดใช่ป่ะพิมพ์หล่อสุดคนเดียวตอบว่าอะไรคะ เหมือนแบบฟินมากอะไรเงี้ย ยังไม่ถูกค่ะใช่ป่ะถูกวะ ก็จริงๆก็ได้อะ เอาได้เหรอโอเคอาการมันเป็นลิงมันจะเป็นยังไงอาการคือแบบเวลาฟินมากมันแบบ อ๋อเหรอเหรอ มันแปลว่าอย่างนี้โอเคพิมพ์หล่อสุด1 คะแนนค่ะที่พิมพ์หล่อสุดได้เป็น1 คะแนนนะคะโอเคเวลายกมือให้พูดชื่อทีมก่อนนะคะถ้าพร้อมแล้วข้อคำที่2เมื่อก่อนณเดชน์ยาย่าก็แบบนี้แหละทีมหล่อสุดครับอะไรอะ คือเหมือนเห็นภาพณเดชน์ยาย่าสมัยก่อนที่แบบเมื่อก่อนเขาจะรักกันอะสตอรี่ประมาณนี้แหละรักกันแบบนี้แหละเฮ้ยคุณเก่งมากการบ้านผมทำมาเยอะ ฉันว่าเขาอยู่ใน X บ่อยด้วยถูกนะคะจากคู่จิ้นสู่คู่จริงสุดท้ายก็เป็นแฟนกันคำที่3ค่ะมื้อเย็นไม่ต้องอิ่มแล้วโกโจซาโตรุ โจซาโตรุ แปลว่าอะไรครับ มันแบบอิ่มโมเมนต์มันสำลักโมเมนต์แบบจุกๆอ่ะพี่เป๊ะเลยโอเคข้อที่4ทุกคนเงียบหล่อสุดครับทำไมยังไงครับคือไม่รับความเห็นต่างเป็นแบบนี้เท่านั้นใช่ป่ะได้คำต่อไปค่ะพูดแบบไม่ชิปโกโจซาโตรุชิปครับใช่แบบชิปไม่เป็นไรพิมพ์คำที่พิมพ์หล่อครับพ่อใครเข้าใจก็เข้าใจเลยโกโจซาโตรุพิมพ์หล่อสุดก่อนพิมพ์หล่อสุดโอเคชื่อมันไม่น่าพูดไงพิมพ์หล่อสุดครับอะไรนะครับลืมใครเข้าใจก็เข้าใจเลยเป็นฟีลแบบว่าอันเนี้ยคือมีเคมีนะถ้าเข้าใจก็คือเข้าใจเลยก็จะพี่โนยโนคำต่อไปค่ะไม่อร่อยยินดีคืนเงินโกโจซาโตรุชื่อตัวเองจะแย่งพูดพีเจหล่อสุดเหรอพี่เหรียญโอ้พี่ไม่กล้าสู้พิมพ์หรอกพี่ดิวตอบว่าอะไรทีมหน้าได้อะไรนะครับขออีกทีไม่อร่อยยินดีคืนเงินก็แบบให้เหมือนมาลองชิมดูก่อนถ้าไม่อร่อยก็ยินดีคืนเงินให้ลองชิมแบบคู่ฉันดูอะไรอย่างเงี้ยรับประกันเลยได้ถูกค่ะอันสุดท้ายยากมากเลยงงแต่คำนี้นี่ว่าทีมพิมพ์สุดหล่อสุดจะตอบถูกโอเคคำที่8นะคะไส้ดิบคืออะไรดิบป่ะไส้ดิบลึกมากเลยไส้ดิบไส้ดิบไส้ดิบไส้สติฟไส้ดิบไส้ดิบพิมพ์ล่าสุดคือเป็นคู่ที่เมเตี้ยกว่าเคก็คือส่วนสูงต่างกันหรือว่าแบบฟินไซดิบอะคือเป็นคนที่ดูมัสคูลีนกว่าดันตัวเล็กกว่าได้ถือว่าถูกค่ะไซเหมือนแบบส่วนสูงเขาต่างกันแบบไม่เขินจังเลยมันมาจากคำว่าไซส์ดิฟโอเคกลายเป็นไส้ดิบคนไทยอาหารอีสานไส้ดิบไส้ดิบหิวเป็นหิวหิวแล้วอัปเดตแผนทุกวันเลยจริงคนไทยมาไปเรื่อยไงเกมที่2เกมต่อไปนะคะที่เปลี่ยนเกมแล้วชื่อเกมว่าไอเทมสายติ่งเดี๋ยวเราจะมีรูป1รูปนะคะซึ่งในรูปนี้จะประกอบไปด้วยไอเทมที่สายติ่งจะต้องพกอยู่7อย่างโดยที่แต่ละทีมจะสลับกันเปิดทีละแผ่นป้ายแล้วก็ทีมไหนทายได้ก่อนก็ทายเลยใครได้คะแนนมากกว่าก็ชนะไปนะครับโอเคครับทีมเมื่อกี้ทีมใครชนะนะทีมหล่อสุดทีมพิมพ์สุดหล่อสุดงั้นคุณได้เลือกก่อนคุณจะเอาผมขอเปลี่ยนชื่อทีมเป็นไม่เอาดิชื่อดีตายใช่ไหมล่ะพิมพ์สมมติว่าหนูอยากจะเปลี่ยนหนูอยากเปลี่ยนเป็นอะไรพี่ขอเถอะซัพพอร์ตนะเป็นพีเจเลพิมพ์หล่อสุดไม่ได้เดิมไม่ได้ตอบก็ต้องคุณแล้วเลือกเบอร์ไหนคะโอเคผมเอาเบอร์7แล้วกันเบอร์7นะคะเบอร์7เบอร์7นะคะทางบ้านง่ายมากอันนี้พิมพ์หล่อสุดครับเฮ้ยชื่อโคจบครับเอารู้ทีมผมได้ตอบบ้างพูดชื่อทีมผิดผมไม่อยากพูดชื่อนี้ผมขอยกนะผมขอพูดชื่อเราได้ตอบนะเราได้ตอบนะโกโจซาโตรุเดี๋ยวก่อนนะทีมคนที่เปิดป้ายได้ตอบก่อนใช่ป่ะทีมสุดหล่อโอ้โหหนูว่าเป็นไรครับ
เป็นพัดลมแบบพกพาครับ พัดลมพกพาถูกต้องค่ะทีมโจโจโตโรรุมา โจซาโตรุครับ12ก็ได้ครับ 12ค่ะ12ก็คือก ล้องถ่ายรูปครับ กล้องถ่ายรูปถูกต้องอ่ะ ผมเอาพี่ก่อนนะ เอาเลยเอาเลย พี่ก่อนเลย เอาเลย พี่มั่นใจ ผมเอา10ครับ 10พอได้ไหมพอทราบไหมคะ พิมพ์ได้พี่มั่นใจในตัวพิมพ์ was was พี่มั่นใจในตัวพิมพ์ wristband ครับ wristband ยังไม่ใช่ค่ะ นี่นะคะ รูปที่ 10 นะคะเบอร์ต่อไปเอาเบอร์อะไรดี อ๋อโอเคเอา6ก็ได้ครับ6ก็คือตายแล้วอะไรอ่ะ ทีมสุดหล่อ อ๋อโอเคยาดมยาดมถูกต้องเหลืออีกกี่อย่างครับพี่เบิร์ดเหลืออีก4 อย่างมาเหลืออีกแค่4 อย่างครับ เลยพี่ทีมสุดหล่อถ้าไม่เปิดได้ไหมครับหรือว่าต้องตอบ หนูจะทายเลยโดยไม่ต้องเปิดเหรอ8 tissue Yes. That's correct ถูกต้องค่ะก็ใส่ดวงแล้วนะหลังจากเนี้ย ได้เลย2นะคะมันเป็นพันลมอยู่ข้างกันหนอมันเดียวกันทำไมไม่ได้เดียวกันอ่ะอยู่ข้างกันลองทายว่าซ้ายสุดมีอะไรอ่ะ แต่ลองตอบมาดูอะไรวะเป็นไอเทมที่ติ่งต้องมี ซ้ายสุดเนี่ยแต่หมายถึงว่าเราลองจากภาพที่ได้จากการประมวลผลของเราลองไหมไม้ลองตอบไหมบงครับบงถูกไหมคะมีไหมคะบงไม่มีนะคะ ต้องมีโฟโต้การ์ดพิมพ์หล่อสุดไปลูกเอาไหนเอา15ครับ15อันนี้สนิทเลยอะไรอีกอ่ะอุ้ยโอ้ตายโอ้ยผมดูแล้วอ๋อพี่สอนเลยครับพี่สอนเลยสอนว่าหลุดสอนว่าพัดมีไหมคะมีค่ะทีมโจโจซาโตรุ9ครับฝั่งนี้บ้างไหมอ๋อโกโจซาโตรุ ครับ ร่มครับร่มถูกต้องค่ะครบแล้วปะเหลืออีก1อันนั้นคืออะไรอ่ะพิมพ์14พิมพ์ลองดู14พี่มั่นใจในตัวพิมพ์14ครับ14นะคะมังไม่รู้อีกพิมพ์สุดหล่อครับพิมพ์หล่อสุดครับมันคืออะไรวะพี่ต่อเลยเฟรมการ์ดครับเย้และทีมที่ชนะคือพิมพ์หล่อสุดครับเย้ที่ชนะเพราะว่าชื่อทีมล้วนๆเลยนะเนี่ยใช่ไงแฮชแท็กวันนี้พิมพ์หล่อสุดไปกันต่อที่เกมที่ 3 นะคะเกมนี้ชื่อเกมว่าทายโลโก้เราจะมาทดสอบความติ่งเจลบอยส์กันโดยที่เราจะมีโลโก้ทั้งหมด3เซตให้ทายว่าอันไหนคือโลโก้จริงจะมีความยากทั้งหมด3ระดับนะจะมีง่ายกลางแล้วก็ยากจะมีเวลาให้ใช่ที่เกี่ยวกับเจลบอยถูกต้องแล้วก็จะมีเวลาให้พิจารณาโลโก้แค่30 วินาทีนะคะแล้วก็ประชุมทีมยากแล้วอันนี้ยากเลยให้เลือกมาแค่1 คำตอบนะอันนี้แย่แน่เดี๋ยวพี่ๆจะนับ1 2 3แล้วค่อยตอบพร้อมกันค่ะโอเคนะถ้าพร้อมแล้วโลโก้ที่1เริ่มค่ะว้ายยากพิมพ์หล่อสุดครับพิมพ์หล่อสุดตอบว่าแล้วแป๊บนึงเราต้องพูดพร้อมกันเราต้องประชุมแล้วพูดพร้อมกันไม่ช่วยไม่ได้แข่งกันใช่ไหมแข่งกันลูกพูดพร้อมกัน2 ทีมครับผมพูดพร้อมกันอันนี้ตอบไม่ได้นี่มีผลต่อตำแหน่งนะเนี่ยมีผลนะเนี่ยตอบไม่ได้คนเอาไปตอบก่อนเร็วได้ครับพิมพ์หล่อสุดเมื่อกี้2ครับ2เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะยากเหมือนกันอันนี้ผิดยะอุ้ยเริ่มใจกลัวจังเลยอ่ะและโลโก้ที่2ค่ะอันนี้จะยากขึ้นมาอีกโอเคได้ครับถ้าเอาเป็นว่าถ้าตอบได้เรายกมือเลยปะโอเคถ้าตอบได้เรายกมือเลยนะครับ1บอกชื่อทีมนะครับ2 3ว้ายเฮ้ยแล้วเพลงผมด้วยเพลง
งหล่ออนิเมะนะคะ ทีมหล่อสุดครับ ทีมหล่อสุดตอบว่า ทำแบบนี้พี่เจทำแบบนี้ พี่เจ ผมให้พี่ครับพี่เจลองตอบมาก่อนสิ ตอบพี่เจ 1 ครับ 1เป็นคำตอบที่ผิดค่ะ เฮ้ย โกโจซาโตรุ ตอบว่า 2 ครับ ผิดค่ะ โกโจซาโตรุครับโกโจ5ครับ ตอบว่า5เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะโอ้ไม่น่าเชื่อ เฮ้ยผมลังเล1 กับ 5 แต่เราตอบถูกนะคุณ และโลโก้สุดท้าย อันนี้ยากสุดนะคะ 1 2 3 โอ้ตาย เฮ้ยโกโจซาโตรุครับ โกโจซาโตรุตอบว่า สี แล้วบอก ไม่มันมี2ไม่4กับ8ใช่ ตอบมา1 อัน 4ครับ 4เป็นคำตอบที่ถูกต้องค่ะโอ้ยทำไมง่ายอ่ะ คือเอาจริงๆอ่ะคือพี่ยกมือก่อนนะแต่คือพี่ไม่อยากพูดหรอก ไม่อยากพูดชื่อมึงไม่ต้องรู้สึกผิดเดี๋ยวป่ะ พี่ต้องเสียสละด้วย อันนี้มันไม่ใช่แค่เกม พี่นะจริงจังว่ะ พิมฟังพี่พิมต้องมั่นใจไปต่อ เหลือเกมสุดท้ายเนาะ เมื่อกี้โจโจซาโตรุชนะนะคะ เย้ เกมสุดท้ายชื่อเกมใบ้คนละคำเดี๋ยวเราเนี่ยนะคะจะให้แต่ละทีมเนี่ยเลือก2คนใบ้1คนทายเลือกก่อนใครจะเป็นคนใบ้ใครจะเป็นคนทาย2คนใบ้1คนทาย ใบกับคน 2 คนใบ้1 คนไทย ใช่ ใช่ไม้ทาย ไม้ทายนะทีมไม้ทายทีมหลังใครทายคะ ใคร 2 คนใบ้1 คนทาย 2 คนใบ้ ทายดีอ่ะ คือถ้าจะเอาหาแล้วนี้ทำ ให้น้องทาย เป็นน้องทายทั้งคู่ โอเค พี่ ก็คือเดี๋ยวเราจะมีคำศัพท์ที่เป็นโจทย์เนี่ยให้1 คำโดยที่คนทายจะไม่รู้ว่าคำศัพท์นั้นคือคำว่าอะไร คนใบ้จะต้องเอาคำตอบนั้นน่ะมาตั้งเป็นคำถาม เช่นสมมุติว่าโจทย์คือคำว่าไก่ คนที่ใบ้2 คนน่ะก็จะต้องสลับกันพูดให้เป็นคำถาม พี่แนนก็จะพูดว่าเป็นพี่ดาวพูดว่าสัตว์มี2อ่านสิอ่านพร้อมดิใจเย็นไม่แล้วเนี่ยก็ลุ้นไปด้วยเป็นเอาใหม่เป็นสัตว์มีล้อปีกลงกุ๊กตอนเท้าสัตว์คืออย่าส่วนตัว โกรธอะไรกันบ้าง สัตว์อะไรแบบนี้เป็นต้นคำตอบคือไก่ แต่หนูห้ามทายให้มันมีคำว่าไก่ ห้ามใบให้มันมีคำว่าไก่เข้าใจยัง ตาย เคยเล่นอยู่แล้วเคยเห็น โอเคบอกกติกายังยากเลย จริงแล้วกันนะคำแรกยากว่ะ กินนะ คือยังไงคนทายต้องหลับตาก่อนเนาะคนทายหลับตาก่อนลูก คนไทยเหรอครับ คนทายหลับตา อันนี้ทีมไหนก่อนครับเราเล่นเป็น คนไทยเหรอ ทีมหน้าก่อนนะคะอันนี้คือคำศัพท์ โอ้ตาย ไก่ ยังลูก เราให้พิมพ์ คนดูรู้ได้ไหมได้ดิคนดูรู้ได้คนดูทราบไว้นะคะทำให้เขาถ่ายใช่ไหม ใช่ มานี่คือฝั่งฝั่ง อันนี้คือผมลืมตาได้ยัง ได้แล้วลูก ถ้าพร้อมแล้วคนละพยางค์เท่านั้นนะครับเริ่มครับ เป็นฐาน ที่ ผมต้องไอ้นี่ไม่ใช่ จัด ทำไมเขาเล่นกันดิ สยาม ไม่ใช่ครับ คอน เสิร์ช อิมแพค พูดให้เต็ม อารีนา แย่อีก อิมแพคอารีนาเมืองทองธานี คุณเชื่อแล้วว่าคุณเป็นมันสมองของแบบว่าทีมจริง ใช่ครับอะไรนะพี่ ยอมพี่ เดี๋ยวเราขอเบรกก่อนเดี๋ยวกลับมาต่อเวลาหมดนะคะเดี๋ยวกลับมาค่ะ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด สวัสดีครับ พี่เจมส์ฮิดนครับเลออนร็อกโคครับ ขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว Is that good ดี
ดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืชให้สิ่งดีๆมันต้องดีน่า อยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆ ผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอ Is that good ดีนะดีมันดีนะทุกวันดีมันก็ดีนะ ดีน่านมถั่วเหลืองผสมธัญพืชให้สิ่งดีๆมันต้องดีน่า อยากให้น้องคนสวยตาใสแข็งแรงต้องมีโอทำจากเนื้อปลาแท้ชุ่มฉ่ำและชิ้นโตๆ ผมเลือกเอาใจแมวด้วยมีโอดีไลท์มีแมวต้องมีโอ บูโรโลออนซองหอมทันทีที่ลองจับทุกกลิ่นจะเหงื่อออกหรือเต่าเหม็นก็พกง่ายเติมได้ตลอดวันบูโรโลออนซองหอมมากจนคนต้องมองใช้แล้วมั่นใจใกล้ใครไม่หวั่นหอมยาวนานตลอดวัน24 ชั่วโมง ดับกลิ่นเต่ารักแร้ไม่ดำหอมนาน24 ชั่วโมงใช้บลูโรสโรออนซองจากจุฬาเฮิร์บซื้อเลยที่7-Elevenนานแค่ไหนที่คุณแคร์ใครมากกว่าใจตัวเองทอล์กโชว์ครั้งแรกในรอบ 33 ปีดีเจพี่อ้อยก้าวเดี่ยวจับใหม่ชวนคุยทุกเรื่องของใจแบบครบรสที่สุดดีเจพี่อ้อย One Stand Up Empathy มาเติมพลังบวกกับพี่สาวผู้หิวใจ12 กันยายนนี้ที่สยามพิกฮอลล์บัตรโซลเอาท์แล้วทั้ง2รอบการแสดงนะคะขอบคุณทุกคนจากหัวใจเลยแล้วเรามาเจอกันนะคะร่วม Empathy โดย AIS เครือข่ายอัจฉริยะอันดับ 1ของไทย AstraZeneca ประเทศไทยขับเคลื่อนวิทยาศาสตร์เพื่อพลังใจและคุณภาพชีวิตผู้ป่วยบอกลาวิตามินเต็มบ้านบลูมรวมมาให้แล้วบลูมผลิตภัณฑ์เสริมอาหารครบจบในซองบลูม BLUUM โอไฮโอเต้าหู้ญี่ปุ่นสูตรต้นตำรับแบบกล่องเจ้าแรกในไทยอร่อยง่ายๆได้สุขภาพทุกวัน เติมพลังศรัทธาเปิดทางให้ชีวิตเดินหน้าสู่สิ่งที่ดีกว่าขชาพาพาไปกราบพระอาจารย์ต้อมวัดท่าสแบงตั้งจิตขอพรเสริมเมตตาบารมีและความสำเร็จคลี่คลายเรื่องติดขัดเปิดรับโอกาสดีๆให้เข้ามาในชีวิตในขชาพาพาไปมูวันเสาร์นี้ 4:45 ไทยรัฐทีวีช่อง 32และดูย้อนหลังได้ที่ YouTube เอทามดูดี Facebook และ TikTok ขชาพาพาไปมูร่วมมูโดยขชาพาพาไปมูดีโดพาไปรวยปี2มูดีมีแต่ได้แจกอลังแจกปังแจกทองคำ2 ล้านบาท Hilux Travel Greater Together กาแฟกระป๋องเบอร์ดี้ยิ่งดื่มยิ่งชอบก็จัดเลยเบอร์ดี้โรบัสต้าเข้มเต็มรสกาแฟและไม่ต้องพิสูจน์รสชาติเพราะมหาชนเลือกแล้วผลิตภัณฑ์ตราชั่วฮะเสงทันทุกกระแสแฉทุกข่าวกับแฉข่าวเช้า8 โมงถึง 10 โมงเช้าวันจันทร์อังคารพบแก๊งหอยกระป๋องอ๋องบุ๊กได้หอยหอยกระปอกระป๋องหอยกระป๋องหอยกระป๋องวันพุธแฉข่าวเช้า First Class กับดีเจพีเคดีเจดาด้าดีเจมะตูมแฉข่าวเช้า First Class วันพฤหัสและวันศุกร์พบกับชาวพุทธตุ๊ดตูมแฉข่าวเช้าชาวพุทธกับตุ๊ดตูม สนับสนุนโดยผลิตภัณฑ์เสริมอาหารอินโนบิกจุดเริ่มต้นสู่ชีวิตที่ดีกว่าเฮ้กูดดี้โบรกเกอร์ประกันออนไลน์ภายใต้เงินติดล้อราคาดีเคลมได้จริงเชี่ยวชาญทั้งประกันรถประกันเดินทางอัลมอนด์บริสนมอัลมอนด์ผลิตจากอัลมอนด์เต็มเมล็ดจากแคลิฟอร์เนียดื่มแล้วใช่25แคลที่ยาย่าชอบและผิวใสดูไบรท์แบบอิงฟ้าด้วยพลัง Triple Bright Active จากสบู่เดอลิฟธนาคาต้องเดอลิฟ EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว สวัสดีครับผมไปมณภูมิครับผมนิวชัยพักครับขณะนี้คุณกำลังฟัง EFM 94 ทอล์กอารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทวันนี้นะคะร่วมส่งความฟินโดยอาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ทอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ทเดี๋ยวส่งคุณผู้ฟังไปฟังข่าวทางวิทยุก่อนนะคะแต่ว่าเดี๋ยวรายการยังมีต่อทางออนไลน์นะคะ EFM Fandom Live
ร่วมส่งความฟินโดย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด เอาล่ะเดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันต่อเนื่องจากเมื่อกี้ที่ค้างคาเอาไว้เหมือนเดิมทำเหมือนเดิม แต่ว่าให้โจทย์อีกข้อหนึ่งโอเคน้องไม้หลับตาครับและนี่คือโจทย์ของคุณค่ะ ดูได้ ทางบ้านนะคะ อันนี้ยากกว่าเมื่อกี้อันนี้ยาก ยากโอเค ถ้าพร้อมแล้วน้องไม้ลืมตาได้ค่ะ วันนี้ยากมากไม้ถ้าพร้อมแล้วเริ่มครับ ผลละแล้วไปทำไมมา2 อันน่ะมันต้องมันคืออันเดียวกันปะ ไม่ได้ไม่เหรอผลละไม้มีหนามทุเรียน ถูกต้อง ยังเหลืออีก1 อัน คำหนึ่ง หมดตัวทุเรียนแล้วอะไรอีก วอดแม่ขอโทษอยู่ไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวขอแพ้ฟาวแล้วไม่ได้เลยฮะ ตอบคือทุเรียนทอดนี่แหละทอดมันจะเอาไปทำอะไรได้อะเนาะมันต้องพูดว่ามันก็ต้องพูด น้ำมัน ไม่ได้เลย โอเค ได้ไป1 คะแนนนะคะทีมสุดหล่อสุดนะคะทอดเต็มปากทีมหลับตาครับ และนี่คือโจทย์ของคุณค่ะ โอเค โอเคถ้าพร้อมแล้วลืมตาได้ลูก ถ่าย เจล บอย กล้อง ห้าง กระดูกไม่ถูก ใหญ่ ห้างใหญ่ ถ่ายเจลบอยห้ามใหญ่ ห้างลูก ถ่ายเจลบอยห้ามใหญ่ มี พีโน่ ไม่ใช่ มีน้ำพุ เอ้ยคำประโยคเดียวคำ มี เดียว น้ำพุ ห้างใหญ่มีน้ำพุ ข้าง สระ น้ำ หยาม ข้าง ครบมาอีกนิดนึง สยามพารากอน พี่ตื่นเต้นมากเลยอ่ะเชื่อ แล้วเรียกรู้ว่าข้างสระ น้ำ หยามลูกหยาม แต่มันพูดสยามไม่ได้ไง สยามพารากอนไง พูดสยามไม่ได้ไง อันนี้ สานุสรณ์สยามเมื่อกี้ แต่จริงๆแล้วมันพี่จะต้องแบบ แต่ว่าสระเมื่อกี้หมายถึงสระน้ำนะพี่ อ๋อเหรอ ใช่ ไม่ใช่หรอกทีมหลับตา1 2 3อุ้ย โอเคจะรู้ชื่อเต็มไหมเนี่ยตา เชื่อมั่นใน ทีมลืมตาครับ1 2 3เริ่ม บอย แบน ดัง มาก ที่ ไทย อยู่ ใน ซี ลี่ เจล บอย ครับ บัสบีคอนออฟยูไอชาย เก่งอ่ะลูกหัวเรายังเก่งอีกอ่ะ เพราะฉะนั้นนะคะ ทีมนี้ได้ไป2 คะแนนอีกแล้วค่ะเพราะฉะนั้นทีมที่ชนะไปก็คือทีมพิมพ์หล่อสุดค่ะ ชนะเพราะชื่อพีมจริงๆด้วย ไม่ได้อะไรไม่มีคืออะไร ไม่มี เล่น ความภูมิใจ ปัญญาเฉยๆ และมาถึงนะคะ ช่วงเวลาที่แฟนคลับรอคอยเดี๋ยวเราจะให้น้องๆเนี่ยโทรกลับไปหาแฟนคลับ ซึ่งน้องๆเลือกเบอร์ไว้แล้วเดี๋ยวพี่แนนขออนุญาตกดให้เลยเพื่อความรวดเร็วนะคะและเบอร์แรกที่น้องๆเลือกเอาไว้คือเบอร์นี้ค่ะ อะไรไม่ต้องแล้ว คุณเซนสวัสดีค่ะอยู่กับเจลบอยนะคะอ๋อ สวัสดีครับ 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 คุณเซนมา1 คำถามอยากถามอะไรน้องๆคะ ถ้าจากคุณเซลบอยมาเป็นติ๊กแล้วเซลบอยจะเลือกถ่ายวิดีโอ อีกสักรอบ ถ้าเจลบอยเป็นติ่งจะเลือกทำอะไรใช่ไหมคะ ใช่ระหว่างกรีดกับถ่ายคลิปวิดีโอร้องเพลงตอนดาราเราร้องเพลง จะทำอะไรถ่ายคลิปหรือร้องเพลง ถ้าเราไปติ่งเราจะถ่ายคลิปหรือร้องเพลงหรือว่ากรีดแต่ละคน พี่นิวครับ ว่าถ้าเราไปติ่งใครสักคนอ่ะ อันนี้เหมือนเราเพิ่งลงคลิปนี้ไปไงที่เหมือนเราเซลเจลบีอ่ะ ใช่มาเอาคืน ใช่ผมเลือกกรีดให้ศิลปินครับผม ใครล่ะ ผมร้องเพลงแล้วกันอิน ที่ไม้อ่ะ
ผมร้องเพลงเหมือนกันครับ ผมเลือกร้องเพลงครับรู้สึกว่าอยากอยู่กับโมเมนต์นั้นแล้วก็รู้สึกว่าศิลปินคงจะดีใจได้แบบมองเห็นแล้วร้องเพลงเลย เนี่ยเข้าใจ ผมจะถ่ายคลิปตัวเองครับ ระหว่างที่เต้น แล้วก็จะได้มีความทรงจำว่าวันนั้นผมมีความสุขขนาดไหน เพราะว่าศิลปินจะอยู่ในสมองเราละเรามองเขาอยู่ แล้วเราก็แดนซ์แต่เราต้องมีมุมมองนี้ด้วย อ๋อโอเค พี่ไป ผมจะถ่ายคลิปเพราะว่าเราจะได้เอากลับมาดูซ้ำได้ คุณเซนค่ะก่อนจะหมดเวลามีอะไรจะบอกน้องๆไหมคะ ก็ขอบคุณที่ตั้งใจทำงานมากๆก็อยู่ด้วยกันมาปีแล้วเนาะแล้วก็ให้ทุกท่านของฟังกันประเดิมแล้วก็มีนะครับแกเยอะๆเลย แล้วก็เจลบีตรงนี้นะจ๊ะ โหน่ารักมาก เซนสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สายสุดท้ายของวันนี้นะคะ ในฉันแบบนี้ ฮัลโหลครับ ยัง ตลกอ่ะ ตลก ชอบ ตลกเลย ฮัลโหลค่ะ ฮัลโหลครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ ค่ะ มีของมาส่งครับ อ๋อค่ะฝากวางไว้ที่ พี่มุกพี่อันนี้เจลบอยครับเจลบอยครับไม่เจลบอยครับหมดครับต่อบทอันนี้ต่อบทก็คือเขาคิดจริงๆอันนี้สั่งข้าวมาเหรอครับ อยู่กับเจลบอยนะคะ สั่งข้าวพอดี ยอกพี่เจยอก ขวัญขวัญมานะ คุณฝ้ายมีอะไรจะถามเจลบอยครับ ก็พอดีว่าอยู่เชียงใหม่แล้วก็เดี๋ยวจะมีแฟนสกีนที่เชียงใหม่ใช่ไหมคะอยากถามว่าทุกคนอยากแบบ ไปเที่ยวหรือว่าอยากกินอะไรที่เชียงใหม่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ จริงๆผมมีนะ ผมรู้สึกว่ามันมีความฝันหนึ่งคือผมอยากพาทุกคนซิ่งขึ้นดอยแบบ ผมขับรถขึ้นดอย แล้วลงไหม อาจจะไม่ อย่างเดียว เอาปะ ได้ผมไปกับคุณอยู่แล้วไปกับคุณอยู่แล้ว ก็เปิดโหมดสปอร์ตอะ รถยนต์ รถคุณเลยเหรอ รถแม่ผม อ๋อ ซิ่งขึ้นดอย แล้วมีใครอยากไปไหนอีก ผมอยากไปกินอาหารเหนือครับ ชอบกินอะไรเป็นพิเศษไหม ผมชอบกินลาบ อุ้ยลาบเหนือมันหาอร่อยยาก โอ้ เนาะ พี่ลาบเราไม่เหมือนกัน ลาบลูก ลาบเขาคือลาบดิบแบบ ลาบลูก แบบคั่วกับเนื้อสดๆอะ คือลาบก็จะเป็นแบบเป็นของแข็งใช่ไหมครับแต่ลูกก็จะเป็นแบบน้ำ ไม่เหมือนกันจริงๆด้วยว่ะฉันกินลาบคั่วเขากินลาบลู่ใช่ปะ ใช่ โอเคคุณฝ้ายหาให้ได้นะ ค่ะ มีใครอยากกินอะไรเป็นพิเศษไหมครับ ขออีกสักหนึ่งคำตอบอ่ะ กินไหม หรืออยากทำอะไรที่เชียงใหม่ ผมอยากไปไหว้พระขอพรนะ อยากไปพักผ่อนใช่เขาจะมีวัดดังๆเยอะนะ ใช่ชอบอากาศด้วย ครับคุณฝ้ายมีอะไรอยากอวยพรน้องๆไหมคะ ส่งท้าย ก็ชอบซีรีส์เจลบอยมากๆตั้งแต่ซีซั่น 1ก็จะติดตามซีซั่น 2ขอให้ซีซั่น 2ดังๆเลยค่ะ ขอบคุณมากครับ ฝ้ายเหมือนกันนะคะ ทานให้อร่อยครับ สวัสดีค่ะ ข้าวเยอะนะขอโทษนะครับ ทานให้อร่อยนะชอบว่ะ น้อง เขาคิดจริง คิดจริงไง แล้ว เขาเกือบพูดชื่อเขาเกือบพูดที่อยู่เขามาแล้วเมื่อกี้ ถ้าเขาพูดเลขที่บ้านนะ คุณป้ายเอาไว้ ฝากซีรีส์หน่อยดีกว่า แล้วก็เพลงประกอบด้วยค่ะ เดี๋ยวมีรวมพลข้างล่างด้วยใช่ไหม ครับผมคุณพีเจครับ ผมก็ฝากซีรีส์เจ้าบอย2เนี่ยนะครับผมตกอยู่ในสถานะแฟนติ่งครับ ตอนนี้กำลังออนแอร์แล้วครับ ผมบุษาฝากให้เล่นมุก ใจอยากจะไปขึ้นดอยแล้วแหละ เล่นมุกเดี๋ยวมันไม่มีอะไรพูดไงให้ผมว่าพี่ก็จบอีกแล้ว ครับก็ คุยกันมาอย่างดิบดีสุดท้ายเหมือนเดิม ครับผมก็ฝากด้วยครับเจลบอย2ตกอยู่ในสถานะติ่งแฟนนะครับรับชมได้ทุกวันเสาร์ครับเวลา 3:30 ทางช่องวัน 31 ครับและ อันคัดเวอร์ชันนะครับทางไอฉีอีเวลา 5 ทุ่มครับ ค่ะ เพลงล่ะ
ครับก็มีเพลง OST นะครับปักเมนแฟนนะครับของพี่ๆ Purple Neon นะครับผมแล้วก็มีเพลงหล่ออนิเมะนะครับเวอร์ชันแฟนเมดนะครับก็ปล่อยมาเป็นทีมแล้วเรียบร้อยแล้วนะครับก็ฝากไปเต้นกันด้วยนะครับ ครับแต่เดี๋ยวก็จะมีเพลงของพวกเราแบบแต่ละคนตามมาก็ฝากติดตามด้วยนะครับผม ได้เลยขอบคุณเจลบอยมากๆเลยนะคะขอบคุณนะคะเดี๋ยวส่งน้องๆลงไปเจอกับทุกคนนะคะ ส่วนแฟนดอมของเราพฤหัสหน้าเจอกันวันนี้ไปแล้วสวัสดีค่ะ EFM Fandom Live ร่วมส่งความฟินโดย อาหารสุนัขสมาร์ทฮาร์ดอาหารสุนัขที่ถูกใจต้องสมาร์ทฮาร์ด EFM 94 Talk อารมณ์ดีเพลงดีทุกแนว คุณกำลังฟังสถานีวิทยุกระจาย